จำได้เลยว่าตัวเองพักร้อนอยู่ที่ภูเก็ตอาทิตย์นั้นน่ะ The Voice อเมริกา US ออกอากาศเทปแรกเลยจำได้เลยนายโทรมาเฮ้ยโอ้เห็นยัง The Voice เฮ้ยพี่แม่งเจ๋งมากทนายก็บอกว่าทำไหมเอาดิพี่ฟอร์แมตรายการ Singing Contest อะมีเยอะนะสมัยนั้นอะทุกรายการอะเป็นการกดดันพูดจาแบบเสียดสีนิดหน่อยซึ่งไม่เหมือน The Voice The Voice เนี่ยมันคือการขาย happiness ที่คนได้ดู The Voice แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีความสุข The Voice อะคุณเป็นใครก็ได้อะหน้าตาอะไรก็ได้อะถ้าคุณมีเสียงอะมันคือตัวจริงเสียงจริงอะไรอย่างเงี้ย The Voice พี่พูดเลยเป็นรายการที่สร้างเวลาวันอาทิตย์ตอนเย็นตอน 6 โมงเย็นเป็นเวลาครอบครัวเราเห็นศิลปินอะที่มาจากรายการเราอะที่เป็นท็อป5แบบมาจาก The Voice อะมันก็ภูมิใจแล้วว่ะรายการทีวีมันถือกระแสที่มันกำลังดาวเนาะคนก็บอกโอ้รายการ10 ปีแล้วขายเลยว่ารายการเดิมๆโค้ชหน้าเดิมๆมันไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยตอนนั้นก็เจอโควิดแล้วก็ไม่ได้ทำละโอ้ทำลายทุกอย่างทิ้งหมดแล้วสเตจทุกอย่างเหลือแค่เก้าอี้4 ตัวศิลปินบางคนอะพอเห็นช่วงโควิดอะไม่มีงานเลยอะไปขายขนมจีนมั่งไปขายอะไรบ้างพวกงานไม่มีแล้วเราก็เห็นน่ะเรามองพื้นที่ว่า The Voice เป็นรายการที่เป็นให้พื้นที่สร้างตัวเองสร้างอาชีพสร้างรายได้ซึ่งแบบพอ The Voice All Star ทำออกมาโอ้แบบตอนจบอะน้ำตาไหลเลยนะดีใจว่ะมีภาพปลายทางไหมครับว่า The Voice รูปแบบไหนที่พี่โอยังไม่ได้ทำและอยากจะทำมันสวัสดีค่ะโอนะคะ Executive Producer รายการ The Voice Thailandพี่โอเริ่มซีซั่นแรกปีไหนอะครับ2012ใช่ค่ะซีซั่นนี้ก็13 ปีใช่13 ปีเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องเริ่ม2024เนี่ยคือซีซั่น9 2025เนี่ยต้องเป็นซีซั่น10แต่ด้วยโควิดเนาะเราหายไป2 ปีกว่าแล้วก็เราก็เป็น The Voice All Star ครับแล้วก็มาเนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้าทำปี2025ปีนี้ไม่มีปีหน้า2026ก็จะเป็นซีซั่น10ตอนนั้นอยู่ๆทำไมพี่โอถึงอยากเอา The Voice เข้ามาเมืองไทยพี่โอทำอะไรอยู่ไปเจอ The Voice ยังไงทำไมถึงอยากเอาเข้ามาอะไร touching ให้มาต้องมาใช้ชีวิตคู่กับ The Voice มันเกิดอะไรอะครับอันนี้จริงอันนี้คือเริ่มเรื่องจากการที่จริงๆต้องให้เครดิตนายโอคือคุณอาทิตย์สุนทรวัฒน์ขอให้เครดิต2 คนครับนายโอคือคุณอาทิตย์สุนทรวัฒน์ชื่อเล่นชื่อโอใหญ่พอดีเลยโอใหญ่โอเล็กโอทำ Warner Music เนาะแล้วเริ่มถึงจุดอิ่มตัวพออยู่ค่ายเพลงมา12-13 ปีอะแล้วรู้สึกโอ๊ยอยากทำทีวีอยากทำรายการเป็นเกี่ยวกับทีวีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยย้ายไปอยู่กับคุณอาทิตย์พี่โอใหญ่เนี่ยเขาทำPanther Entertainment ซึ่งทำช่อง True Music ทำช่องมะจังอะไรอย่างเงี้ยทำช่อง AF แล้วก็มีอีกขานึงก็คือดูแลเด็ก AF ที่ออกจากบ้านแล้วบริหาร Artist Management ของเด็ก AF อะค่ะก็คือค่าย I am ใช่ไหมฮะ I am นี่คือที่หลังนะ I am นี่คือหลังก่อนอันนี้มันรู้สึกมันจะเป็นเขาเรียกชื่อมันจะมี True ชื่อ Fantasia I am นี่โอเป็นคนตั้งเพราะว่าตอนทำ The Voice แล้วเลยมีเด็กศิลปิน The Voice มาอยู่ในบริษัทเนี่ยก็เลยตั้งชื่อ I am แรกๆนะที่มีพี่ฟั่นเป็น Music Director นั่นแหละตอนนั้นโอตั้งตอนทำ The Voice ปีแรกแต่ว่าตอนแรกพี่โออยู่ที่ Warner โออยู่ Warner Music ก่อนเลยในตำแหน่งตั้งแต่ PR จน Marketing จนสุดท้ายก็เป็น Marketing Director ค่ะคือตอนอยู่ Warner อ่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะสมองต้องแยกโผทำทั้งอินเตอร์ทำทั้ง Domestic ซึ่ง Domestic Warner อ่ะคือเพื่อชีวิตคาราบาวคือพี่ปูพงษ์สิทธิ์ซึ่งมันค่อนข้างจอนร่ามันแบบว่ามันค่อนข้างฉีกนะคิดดูนะบางทีได้พาคนมีเดียเนี้ยไปดูมาดอนน่าคอนเสิร์ตมาดอนน่าที่ญี่ปุ่นถึงที่ปารีสใช่ปะกลับมากูต้องมาทำแล้วคาราบาวเพราะทำบาวปาแล้วสมองต้องแยกแนวดนตรีทาร์เก็ตคนดูไว้มันต่างกันหมดแต่สนุกมากแล้วพออินเตอร์เนี่ยมีทั้งมาดอนน่าเสร็จมี M2M แม่ M2M ทำ M2M ตั้งแต่แรกบิวน้องมาตั้งแต่เด็กๆจนแบบ PT Virtual Form Whatever แต่สนุกมากนะถามว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่โคตรดีเลยแล้วก็อยู่กับวงการมิวสิกมาแบบ12-13 ปีเลยค่ะประมาณนั้นตั้งแต่เด็กๆจนแบบโตจนทำวงการเพลงมาเยอะมากพอถึงจุดอิ่มตัวพอ12 ปีแล้วเบื่อวงการเพลงแล้วในแง่ตอนนั้นคือมันเรื่องเทปผีซีดีเถื่อนด้วยแล้วก็รายการโปรโมทเพลงเราทำตั้งแต่แบบLinkin ParkอะเราบิวLinkin Parkมาแล้วพอไปถึงจุดๆนึงมันเบื่อก็รู้สึกว่างั้นพอดีพี่โออะอาทิตย์ก็ชวนมาทำบอกพี่พอดีเลยทำรายการเพลงทำรายการเป็นทีวีทำ True Music ทำมะจังแล้วตอนนั้นโอต้องไปบิวช่อง AF ไปทำคอนเทนต์ให้กับเด็ก AF ก็เลยมาทำแล้วก็บริหารเด็ก AF ก็พอมาทำอยู่ในทางเขาเรียกว่า True Fantasia ค่ะบริษัท Panther
entertainment เนี้ยพอทำไปได้สักพักนึงเนี่ยเริ่มนิดเดียวก็คือจำได้เลยว่าตัวเองพักร้อนอยู่ที่ภูเก็ตแล้วอาทิตย์นั้นน่ะ The Voice อเมริกา US ออกอากาศเทปแรกเลยเสร็จแล้วจำได้เลยนายโทรมาเฮ้ยโอ้เห็นยัง The Voice เฮ้ยพี่แม่งเจ๋งมากเราก็เห็นในออนไลน์แล้วเฮ้ยพี่มันดีมากเลยอ่ะมันแบบรายการเลยวะแบบมีทั้งแบบคริสติน่ามีทั้งแบบคือศิลปินแต่ละคนอดัมลาวีนแล้วแบบเอ้ยมันรายการเทปแรกก็ปุ้งป้างละครับขนายก็บอกว่าทำไหมเอาดิพี่เอาดิอยากทำเพราะว่าตอนนั้นด้วยการที่บริหารช่องเด็ก AF ทั้งหมดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างในแง่ของการลงทุนหรือการทำงานบริหารจัดการของบริษัทมันค่อนข้างลำบากเราต้องการหารายการอะไรใหม่ที่มันรู้สึกว่าสร้างรายได้ให้กับบริษัทนายก็ชวนบอกเฮ้ยเอาดิพี่จำได้เลยว่ากูไม่ทำอะไรละกูไม่อาบแดดแล้วกูเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตคนเดี๋ยวว่ามันอยู่ไหนวะแล้วตัวเองไม่เคยทำ acquisition เลยมาก่อนเพราะทำค่ายเพลงมาแต่ก่อนก็ค้นจนแบบโทรศัพท์เลยนะโทรเลยนะอยู่ NBC เหรอกูโทรไปอเมริกาเว้ยกดโทรศัพท์เลยโทร NBC The Voice อยู่ไหนคุยเสร็จบอกไม่ได้ของเรานะมันอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะก็โทรไปหาที่เนเธอร์แลนด์เฮ้ยช่องอะไรนะเนเธอร์แลนด์ทีวีจนสุดท้ายก็ได้ชื่อมาเป็นคนหนึ่งชื่อเคเขาเป็นคนที่ดูแลลิขสิทธิ์ The Voice ที่จะขายให้กับ International พี่ก็โทรหาเขาเลยแล้วสำเนียงไม่ได้ล้อนะเขาเป็นภาษาสำเนียงแบบดัตช์อ่ะเขาคึกอะไรเงี้ยเราก็เอาไงดีวะก็ฟังสุดท้ายแบบเขาก็ตกใจนี่ยูโทรไอเนี่ยเพื่อจะขอลิขสิทธิ์เดียวไอถักทำไอไม่รู้ล่ะไอแบบอยากโทรก็เลยได้อีเมลมาก็เลยได้พิมพ์อีเมลเขียนจนแบบขอลิขสิทธิ์จนได้คุยกับเขาแล้วข้อดีก็คือคนอีกคนนึงขอบคุณคือคุณสุประชัยจิรวนนท์นายของนายซึ่งแบบแกก็มีวิสัยทัศน์ที่แบบน่ารักมากคืออนุญาตให้เราทำคุณโออยากทำเลยหมายถึงว่าคุณโอใหญ่นะคุณใหญ่ทำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ได้แบบออกอากาศในช่อง3ไม่ใช่อยู่ในช่องของ True แพลตฟอร์มเราได้ในช่อง3เพราะว่าเนื่องจากลิขสิทธิ์แล้วก็การทำรายการเนี้ยมันค่อนข้างแพงมากๆประกอบกับการที่โอใหญ่โอเล็กเวลาทั้งคู่เนี่ยไม่เคยทำรายการทีวีมาก่อนเราเคยได้แบบแต่เรามี passion ที่เราอยากทำเพราะฉะนั้นการทำ The Voice อันเนี้ยมันเป็นสูตรพิเศษสูตรใหม่ที่ไม่เคยทำในวงการทีวีมาก่อนเพราะอะไรมันคือการที่เรา assemble อันนี้สูตรนายเลยนะต้องให้เครดิตคุณอาจกิจเลยบอกเฮ้ยโอ้เราทำไงดีวะเฮ้ยพี่ไม่เป็นไรโอ้รู้จักทีมเยอะเพราะเราอยู่ค่ายเพลงเนาะเราก็จะรู้ว่าคนถ่าย MV คนถ่ายกล้องคอนเสิร์ตเป็นใครคนที่ทำสเตจตอนนั้นเป็นวันบอลพี่เกเว่นเฮ้ยพี่อันนี้เจ๋งคือเราประกอบร่างเป็นรายการทีวีรายการแรกที่เราประกอบร่างโดยคนที่เก่งเรื่องสเตจเอาทีมที่ดีที่สุดคนที่ถ่ายพวก OB ที่ดีที่สุดคือทีมเนี้ยคุณอนบเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายทำคาราบาวตั้งแต่แรกๆสมัยเนี้ยเฮ้ยพี่เขาถ่ายคอนเสิร์ตดีมากพี่เอาทีมนี้มาทำทีมกำกับพี่โอใหญ่เขาสนิทกับพี่สังโตกลมพี่สังพี่เอกโอเคบอกเฮ้ยเขาทำรายการเวทีมาด้วยกันเขารู้สึกว่าเฮ้ยลองเอาทีมนี้มากำกับพี่สังกับพี่เอกกับเอกเนี่ยมาดูแลในเรื่องของการกำกับทีวีเพราะฉะนั้นมันคือการประกอบร่างคือคนทำทีวีคนทำสเตจคนถ่ายทำก็เราได้ทีมมิวสิกไดก็ต้องให้เครดิตพี่โอใหญ่เหมือนกันเพราะแกสนิทกับทางพี่วุฒิพี่ต๋องวง The Begin ก็ชวนเข้ามาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการ The Voice ซีซั่นแรกนี่มันคือหัวกะทิของแต่ภาคส่วนของแต่ละศาสตร์แล้วมารวมกันมา assemble ทำรวมกันแต่ถามว่าทำงานยากไหมยากนะเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีเวของเขาหน้าที่ของโอกับทางพี่โอใหญ่ก็คือการประกอบร่างทำยังไงก็ได้ manage ให้ของทีมพวกเนี้ยเขาสามารถทำงานด้วยร่วมกันได้แล้วเกิดให้เป็นสิ่งที่ดีปรากฏการณ์ใหม่ที่ดีที่สุดแล้วรายการมันเจ๋งที่สุดซึ่งโคตรประสบความสำเร็จเลยสูตรเนี้ยแต่ถามว่าคอสมหากาพย์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงแบบ150 ล้านถึงแบบแล้วเราได้ออกช่อง3เราได้ออกตอน6 โมงเย็นของช่อง3ซึ่งเป็นเวลาพามไทม์ตอนนั้นที่พี่โอเมลไปคุยโทรไปคุยกับทางเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับเถาปากเขาน่าจะขายอยู่แล้วแหละแต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็น owner license เวลาที่เขาก็ได้จะถามเขาต้องเลือกว่าคือเป็นใครว่าทำอะไรเราก็ต้องเขียนอีเมลว่าไอ้บริษัทอะไรเราก็ต้องพรีเซนต์พอร์ตโฟลิโอของบริษัทเราซึ่งตอนนั้นบริษัทเราก็อยู่ under ของทาง True เนาะ True Corporate ซึ่งมีทั้งมันก็พอร์ตมีทั้ง CP พอร์ตมันมากพอที่จะใช่ซื้ออยู่แล้วก็ลองแล้วก็เขาก็มาแล้วก็คุยแล้วพอเขาเห็นการทำงานของพวกเราอะไรเงี้ยเพราะเราก็เปิดรับคือเวลาของ The Voice เวลามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาขายลิขสิทธิ์แล้วจบเขามาพร้อมทีมที่เขามาเขาต้องมาเทรนก่อนแล้วทุกครั้งที่การถ่ายทำเขาจะมี Executive Producer เป็น International Producer ที่ต้องมาดูการถ่ายทำทุกครั้งบินมาดูเลยค่ะ
บินบิสเนสมาตลอดเลยค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงมากโรงแรมก็5 ดาวคอสนี่ไงเหตุผลอะไรทำไมต้นทุนมันถึง150เลยทุกอย่าง VIP หมดไม่แต่ถามว่าเรามีความสุขไหมเราแฮปปี้ไหมเราแฮปปี้นะรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้กับฝรั่งเราคิดว่าฝรั่งอ่ะเขาคิดมาจบเขาโดยสิ่งที่เขาคิดแต่เขาไม่เหมือนรายการไม่ได้ว่ารายการไทยไม่ดีรายการไทยเราดีอยู่แล้วแต่ของฝรั่งเนี่ยฟอร์แมตของเขาว่าทำไมเขาถึง success worldwide เพราะว่าเขาคิดมาดีเขารู้ว่าจะต้องทำอะไรเขาคิดมาของเขาอยู่แล้วแต่ว่า culture มันอาจจะต่างกันแต่ถ้าเราสามารถบาลานซ์กันดีๆแล้วคอมไบน์มันให้มันรู้สึกว่ามันกลมกล่อมให้รู้สึกรสชาติเป็นคนอันนี้เป็นหน้าที่ของทางคนทำทีวีเนาะฟอร์แมตไม่มีมาอยู่แล้วต้นทางมันมีอยู่แล้วปลายน้ำเราเนี่ยทำยังไงให้มันรู้สึกว่าออกมาแล้วแบบกลมกล่อมกับเป็นรสชาติไทยให้มีเผ็ดหน่อยมีความสนุกหน่อยแต่ถึงบอกว่า The Voice เนี่ยมันเกิดจากความโชคดีจริงๆว่าเราได้ทีมที่แบบ the best แต่ละทีมที่มาตั้งเป็นสารตั้งต้นในตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3พี่โอเห็นอะไรว่าถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยตอนนั้นถ้า The Voice มันมาเมืองไทยแล้วมัน success แน่วะอันเนี้ยได้คุยกันคือเหตุผลเอาจริงๆนะถ้าคุณเอได้ดูเนี่ยฟอร์แมตรายการ Singing Contest อะมีเยอะเนาะ American Idol มีX Factor แต่สังเกตไหมว่าทุกรายการอะเป็นการขายแบบ discriminate นิดๆการขายแบบว่าเป็นการกดดันพูดจาแบบเสียดสีนิดหน่อยเพื่อการกดดันให้มันรู้สึกว่ามันมีการแบบความกดดันอะมีดรามาติกโมเมนต์มีอะไรต่างๆนะใช่ถูกต้องเขาขายความดราม่าเขาขายความรู้สึกว่าเด็กมันจะต้องมีการต่อสู้ตัวเองพุชตัวเองออกมาซึ่งไม่เหมือน The Voice The Voice เนี่ยมันคือการขาย happiness moment ที่คนได้ดู The Voice แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีความสุข The Voice อะคุณเป็นใครก็ได้อะหน้าตาอะไรก็ได้อะถ้าคุณมีเสียงอะมันคือตัวจริงเสียงจริงอะไรอย่างเงี้ยครับถูกป่ะแล้ว The Voice เนี่ยคุณเป็นใครก็ไม่รู้คุณอยู่บนเวทีคุณร้องเพลงโค้ชหันหน้าหลังดูพอโค้ชหันหน้ามาปุ๊บดาบมันเปลี่ยนเนาะอยู่ที่มือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้อะสวยอะกูเลือกได้กูจะอยู่กับพี่ก้องดีหรืออยู่พี่โจดีกูอยู่พี่คิมดีอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะมันเห็นความแตกต่างโมเมนต์มันเทิร์นทุกทีเนี่ยต้องกลายเป็นว่าพวกโค้ชอะต้องเลือกว่าจะเอาเขาอยู่แต่ตอนนี้ดาบมันเปลี่ยนกลายเป็นคนเข้าแข่งขันนี่แหละที่จะมีว่ะถูกว่ามันเปลี่ยนนะมันสวิตช์นะมันไม่ใช่แบบอำนาจไม่ได้อยู่ที่โค้ชเว้ยคุณอยู่ที่ฉันถ้าฉันเสียงดีเนี่ยคุณเลือกคนได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคนทางบ้านพอได้ดูเนี่ยมันได้ความก็เรียกว่าเอาใจช่วยกดสิวะเสียงดีขนาดนี้ไม่กดหรอใช่ป่ะพอกดมาแล้วไม่เลือกอันนี้ไม่อยู่อันนี้ผมเชื่อว่าไม่อยู่ในใจของทุกคนเวลาดู The Voice รอบรายแล้วมันมีโมเมนต์ได้ติดตามแล้วต่อเนื่องแล้วได้มีความส่วนแบบอินเตอร์แอคอะได้มีส่วนร่วมแล้วส่วนเชียร์มันก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์ที่ทั้งคนดูก็มีความสุขแล้วคนที่มาแข่งก็มีความสุขลูกก็เชื่อว่าตอนนี้เดอะไวท์คนถ้าเกิดเปิดออดิชั่นเมื่อไหร่คนก็ยังอยากมาเพราะเป็นรายการที่เราสร้างแบบสแตนดาร์ดค่อนข้างสูงครับแสดงว่าในมุม Key Success มันเห็นแล้วว่ามันมีความต่างจากรายการอื่นๆทั้งเรื่องของ Key Message ทั้งเรื่องของ Selling Point ต่างๆแต่พอมันมาอยู่ในไทยพี่โอฟอร์แมตที่เขาให้มาผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครดู The Voice US หรือใดๆก็น่าจะเห็นแต่ว่าพอมาเป็นไทยครับพี่โอปรับอะไรบ้างครับจริงๆเขาไม่ได้อนุญาตให้ปรับเยอะสิ่งที่เราปรับแล้วก็เราไม่ค่อยเหมือนคนอื่นก็คือเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็น Key Success สำหรับรายการ The Voiceเราได้ทีมพี่วุฒิพี่ต๋องได้ทีมบิกินเนี่ยเวในการเราทำเพลงเราจะไม่เหมือนรายการอื่นแล้วต้นทุนเรามหากาพย์มากสำหรับ The Voice ใหญ่เนาะก็คือต้องการว่าน้องเข้ามาเนี่ยเราต้องเลือกเพลงให้ตรงกับเขาหน้าที่ของ Music Director ไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามคุณมาแข่ง The Voice เราอยากทำให้คุณเป็น someone เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสมมติ A มาอย่างเงี้ยเสียง A เป็นแนวนี้ว่ะ A อยากร้องเพลงอะไรนะ4-5 เพลงเลือกมาพี่ว่าเพลงแนวเนี้ยน่าจะเหมาะกับเอมากกว่าแล้วเราก็ arrange พี่วุฒิพี่ต๋องกับทางทีมทั้งหมดของตามดีก็จะไป arrange เพลงให้เข้ากับเสียงนี้แล้วแนวนี้ creative แบบต้องเพลงน้องเพลงนี้สังเกตว่า The Voice เราจะมีการrearrange เพลงเยอะครับอันนั้นคือเป็นเสน่ห์ของเราของรายการแล้วสวยมากด้วยใช่ซึ่งทีมเราแบบทีมมิวสิกไดแล้วมันสุดยอดมากครับเขาเรียก customize ให้กับคนนั้นเลยคือยังไงก็ได้คือถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ถูกกดแต่ถ้าไม่กดอาจจะเป็นเพราะว่าเทคนิคอลพร็อบเบิ้มเนาะด้วยความตื่นเต้นร้องสะดุดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างอันนั้นคือแสดงว่าโชคของยูไม่ได้ขอเสริมนิดนึงแล้วกันเรื่อง The Voice Kids เงี้ยครับ The Voice Kids เป็นรายการที่ต้นทุนแพงกว่า The Voice ใหญ่เพราะว่าเรามีเวิร์กช็อปให้กับเด็กทุกคนก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำอะไรก่อนเริ่มถ่ายทำคือเด็กที่เข้ามาเนี่ยเด็กที่เข้ามาแข่งขันเนี่ย
เขาจะถูกสอนมาจากโรงเรียนของเขาแล้วโรงเรียนไทยถ้าเอเห็นเนี่ยอ๋อจะต้องแบบต้องโชว์เสียงต้องดีว่าต้องใหญ่ท่าต้องมามือต้องมาต้องเสียงอย่างนี้ถึงอะไรก็ได้ต้องร้องเพลงยากครับต้องเท่านั้นถึงเป็นสิ่งที่แบบถึงจะดีและ mindset ของพ่อแม่เป็นแบบนั้นจริงๆนะก็รู้สึกว่าอยากให้ต้องร้องเพลงที่มันดูใหญ่ๆเพื่อจะก็นะครับคือต้องร้องใหญ่อ่ะแต่พอ The Voice เรามาเนี่ยเราล้างหมดเลยนะเราล้างพฤติกรรมเด็กโดยที่ว่าแบบน้องเปลี่ยน mindset นะเอาเพลงแบบนี้นะเสียงน้องแบบนี้น้องต้องร้องเพลงแบบนี้เชื่อไหมว่ามีครูที่เป็น voice อ่ะในท้องเวลาทำ The Voice Kids อ่ะมีครูเป็น10 คนเลยเพื่อที่จะเป็นทีมที่แบบทำคอมไบน์เด็กกลุ่มนี้เพื่อที่จะแบบเทรนเขาอะค่ะมีเวิร์กช็อปให้น้องเปลี่ยนการร้องมีล้างละการพฤติกรรมว่าร้องไม่ต้องยกมือร้องที่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็เวลาตอนถ่ายทำตอนจบต้องมีหมอจิตวิทยาอันนี้ฝรั่งเขารีเควสต์มาอยู่แล้วเขาขอมาเลยว่าจะสุดท้ายต้องมีpsychologist ที่เป็นchildrenที่แบบเด็กโดยเฉพาะ stand by อยู่หลังเวทีเพื่อให้คอยดูแลจิตใจของเด็กเขาไม่ถูกเลือกไม่ดีจังเลยอะครับจริงเรามีอย่างนี้ตลอดทุกซีซั่นที่เราถ่ายทำต้องคอยดูทุกรอบเลยนะรอบแบทเทิลรอบบ่ายต้องมีรอบแบทเทิลนี่ต้องมีหนักเลยเพราะว่าถูกขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วถูกเลือกถ้าไม่ถูกเลือกปุ๊บจะเสียใจวิ่งไปหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีเขาไม่ปลอบเขาก็จะมีบอกว่าคุณแม่ห้ามพูดนะคะว่าไม่เป็นไรเพราะมันเป็นไร ห้ามพูดนะคะเพราะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่ได้ต้องพูดต้องมีวิธีไซโคโลจิสต์เขาก็วิ่งชาร์จหมอก็จะมาแบบต้องพูดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีของเขาว่าเก่งแล้ววันนี้ไม่ใช่คำวันของเราเขาก็จะมีเวในการสอนซึ่งผมว่ามันดีเขาก็จะมีวิธีการสอนอันนี้เป็นเรื่องกระบวนการหลังบ้านใช่หลังบ้านเขารีเควสแบบนี้เลยแล้วก็ถามว่าเราไม่ได้เอาเรื่องข้างหลังไปบอกใครเรื่องข้างเพลงหรือเรื่องอะไรในการทำงานเราก็ทำของเรามาตลอดแต่มันดีจังเลยนะครับจริงๆว่ามันเป็นรายการที่มีเรื่องราวเยอะนะแล้วเราก็ทำเยอะมากจริงๆข้างในนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่รู้อาจจะไม่มีใครถามมั้งผมแค่มองว่าแบบสมมติ The Voice Kids เงี้ยการรับมือความผิดหวังของเด็กแค่คอนเทนต์เนี้ยมันก็น่าจะแบบสมมติแบบมันอยู่ใน The Voice ไม่รู้สิผมแค่รู้สึกว่ามันดีจังเลยมันน่าจะมีคนเล่าให้แต่ก็ไม่รู้จะไปเล่าในมุมไหนนะแต่ว่าเราทำอย่างนี้จริงๆเราเหมือนปิดทองหลังพระไหมก็ไม่นะเพราะไอ้นึงที่สิ่งที่เรานั่งภูมิใจอยู่ทุกวันนี้เห็นเราเด็กๆเราอะที่ไปแข่งอะตอนนี้ศิลปินก็เด็ก The Voice Kids เยอะมากนะที่ไปในรายการอื่นไปเป็นแชมป์ในรายการอื่นไปอะไรเงี้ยก็มาจากเด็ก The Voice Kids เพราะว่าไม่ได้ว่าอวยตัวเองหรือว่าอวยรายการตัวเองแต่เราคิดว่าเราเทรนเด็กมาระดับหนึ่งเลยเราใส่ใจแล้วเราก็ใช้โปรเซสในการดูแลเด็กอะหนักเหมือนกันเราถึงทำได้แค่ 3-4 ปีมั้งแล้วก็ไม่ไหวแล้วเว้ยต้นทุนไม่ไหวแล้ว เงินไม่เข้ามากับต้นทุนแต่เสียดายมีแต่คนถามว่าอยากให้เราทำไหมแต่ว่าเรายังอยากทำนะแต่ว่าด้วยบัดเจ็ตในสมัยนี้มันยากมากๆยากมากๆแต่นั่นหมายถึงว่าพอเวลาที่คุณไปสมัคร The Voice สิ่งที่เราเห็นในทีวีมันจะเป็นแบบที่คุณได้ดูแต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือมันแปลว่าไม่ว่าจะเป็น The Voice ปกติที่เป็น Official หรือเป็น The Voice Kids ก็ตามคนที่เข้าไปสมัครและผ่านเข้ารอบไปเนี่ยคุณจะได้รับการเทรนนิ่งและได้รับการsuccess อะไรบางอย่างเยอะเหมือนกันใช่แม้กระทั่งอย่างพี่โอ๋เล่าเมื่อกี้ว่าพอคนเข้าไปรอบปลายทีมมิวสิกไดก็จะเข้าไปใช่คุยเอาใช้เวลาในการเลือกเพลงเนี่ยค่อนข้างนานมากเราใช้เวลาแบบ2 วัน3 วัน4 คืนแบบว่าดึกกันเลยนะในการคุยเพลงเลือกเพลงในแบบคัสตอมไมซ์เพลงให้เขารู้สึกว่าต้องเป็นตัวตนเขาจริงๆอะไรเงี้ยใช้เวลาจริงไม่ได้แค่เรื่องนั้นนะมันเริ่มตั้งแต่ออดิชั่นที่ซ้ำคนมาแบบโหไม่มีตำนานที่ซีซั่นที่มันดังๆมากอะซีซั่น3ซีซั่น4อะที่คนสมัครเป็นหมื่นอะแล้วไปรอคิวแล้วตอนนั้นเรายังทำออดิชั่นแบบface to face อะยังมาที่ไซส์แล้วก็รอแล้วเข้ามาร้องหลังเวทีเราจะมีแบบฉากแล้วร้องกับฉากเนี่ยแต่จริงๆเราจะมีทีมเราอยู่ข้างหลังฉากทีมมิวสิกไดทีมผู้กำกับทีมทุกคนจะนั่งดูแล้วก็นั่งสัมภาษณ์แล้วสิพอตอนออดิชั่นก็คือจะไม่เห็นว่ามีคณะกรรมการไม่มีเราซ่อนกลัวโดนฆ่าไง เดี๋ยวสเกาต์โดนด่าอีนี่เหรอที่แบบอีนี่เหรอที่ไม่ให้ครูร้อง5 วิอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเก็บตัวทุกคนก็จะเก็บตัวอยู่ในหลังจะมีเสียงไมค์อย่างเดียวก็จะพูดอะไรเงี้ยน้องถ้าคนไหนร้องดีก็ไหนขอเพลงนั้นที่ขอเพลงนั้นที่หรือบางคนแบบพอมันเป็นหมื่นคนน่ะแล้วมีห้อง 4-5 ห้องก็ไม่พอแล้วสเกาต์ก็จะรับเพราะฉะนั้นบางคนก็มาฉันมาน้องขอบคุณค่ะ
แค่นี้นั่นคือกรณีที่มาทำไมถึงมี5 วิโหดร้ายอ่ะแต่มันเยอะแต่มันเยอะเรารู้อยู่แล้วอะพอขึ้นมาปุ๊บมันก็ไม่ได้แล้วถ้าคนมันจะใช่ขึ้นมาโน้ตแรกมันต้องฮิตใช่ถึงบอกบางทีมันก็ดวงด้วยนะคือจริงๆอะย้อนนิดนึงพอมาสมัยเนี้ยครับโอ้เจอศิลปินหลายคนมากเลยเดินมาบอกว่าพี่รู้ป่ะผมไม่ The Voice มานะแต่ผมไม่ได้เข้าบอกอ้าวเฮ้ยแล้วกูจะรู้ยังไงวะ ก็ทำยังไงล่ะก็ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นคนดูเนาะแล้วเยอะมากจริงนะว่าศิลปินอะที่มาเบอร์มาบอกเลยอะโอ้บอกว่าพี่ขอโทษแล้วกันนะพี่ทำอะไรพี่ก็ยกมือว่าพี่ไม่รู้จริงพี่ไม่ได้คนดูพี่ไม่ได้คนเลือกพี่ทำมาร์เก็ตติ้งเพราะว่าไม่รู้กลัวตัวรอดก่อนไม่แต่ถึงตอนนั้นเราก็แค่ฟังเราก็ไม่ได้อยู่ในหน้าที่นั้นเนาะเราก็แบบคอยได้ดูอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยแบบซีซั่นแรกเนี้ยเห็นนนท์อะนนท์มาเลยแบบนี่มันมีคาแรคเตอร์ว่ะแล้วที่จำได้แม่นคือเก่งทัชยะโอเคเก่งอะไปออดิชั่น2 ที่แล้วนั่งเครื่องบินไฟกลับด้วยกันจะมาทำไมว่าต้อง2 ที่มึงบ้าอะไรแต่ก็ได้คุยแต่ก็จำคาแรคเตอร์เขาตั้งแต่วันนั้นนะก็รู้สึกว่าเราจะมีความรู้สึกหรือว่าเห็นทางทิปอะจำได้เลยคนนี้ก็เป็นคนที่เราจำได้ที่ภูเก็ตครับคาแรคเตอร์มันโดนว่ะน่าสนใจมันจะมีคนแต่ละซีซั่นจะมีคนบางคนที่แบบเราเห็นตอนออดิชั่นแล้วเราแบบอันนี้แม่งโดนว่ะอันนี้แม่งน่าจะมามันเหมือนกัตฟีลลิ่งเนาะแล้วก็เห็นด้วยเสียงด้วยอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอมาปุ๊บเราก็มันเรื่องเพลงกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกมีความชายนิ่งอะไรเยอะแล้วก็มันมีการขัดเกลาเนาะแล้วมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าง image เนี้ยแรกน้องยังแบบจำได้เลย by audition แล้วพอมา battle น้องยังธรรมดาอยู่เลยแล้วพอขึ้นมาคนยังจำไม่ได้เลยแต่สุดท้ายมันก็จะมีถูกขัดขึ้นมาเรื่อยขัดกันเรื่อยๆเลยสิ่งหนึ่งที่ยังแบบเป็นความภูมิใจถึงทุกวันเนี้ยที่คุณเอบอกก็คือเราเห็นศิลปินอะที่มาจากรายการเราอะที่เป็นท็อป5อะมาจาก The Voice อะมันก็ภูมิใจแล้วว่ะเยอะมากเยอะเนาะเยอะมากศิลปินที่ผมใช้คำว่าแจ้งเกิดจาก The Voice นี่เยอะจริงๆนะเราลองดูศิลปินยุคนี้ดิอันนี้แบบท็อป5ตอนนี้ว่าก็มาจาก The Voice ก็ท็อป5แบบหลายคนมากซึ่งแบบก็ภูมิใจเนาะถึงแม้แบบจบรายการไปอย่างน้อยเขาก็ไปสร้างมีพื้นที่จากรายการแล้วก็สามารถไปสร้างงานแล้วกลายเป็นศิลปินอย่างวันนี้โจอี้อย่างเงี้ยโอ้มันไปถึงไหนเราก็ไม่รู้เนาะสุดยอดแล้วอะกลายเป็นแบบตัวท็อปของซีนี่ยุคใหม่ไปแล้วอะใช่ไหมผมเพิ่งคุยกับพี่ออฟเองพี่ออฟยังแบบใช่พี่ออฟจีนี่พี่ออฟยังแบบโหโจอี้นี่คือแบบ the best มากใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยใช่คืออย่างเงี้ยมันก็คือเป็นความสุขของคนทำรายการอะเราได้เห็นน้องเราไปทำรายการแล้วกลายเป็นซัมวันเป็นแบบมีความสุขอะโบกี้อย่างเงี้ยเห็นมันตั้งแต่ตัวแบบมันยังแข่งกับโบกี้กับว่านอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันวายมาด้วยกันพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้แบบโหพี่เพลงแล้วไปแต่งเพลงเนาะมันก็ทำจนแบบโคตรดังอ่ะสุดยอดเนาะสุดยอดจริงๆมันกลายเป็นอะคาเดมี่อะไรบางอย่างที่แบบทุกคนแบบผ่าน The Voice เนี่ยเอาไว้อย่างน้อยกูมีรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันเยอะเว้ยจริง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 ผมย้อนกลับไปซีซั่นแรกก่อนตอนซีซั่นแรกเนี่ยตอนที่แบบมันเป็นรายการประกวดเพลงสุดท้ายมันจะเป็นกติกาแบบไหนก็ตามแต่มันเป็นรายการประกวดเรา announce เรา PR ยังไงครับพี่โหmarketing น่าจะต้องเป็นคนคิดแพลนนี้ในปีแรกเหรอคะใช่ในปีแรกเราทำยังไงเพื่อให้คนรู้จักเข้ามาประกวดเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยยังเลยน้อยมากคือจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะมีโฆษณาออกไปแต่ถามว่ามันได้กลุ่มหนึ่งที่ว่าที่เขาดู The Voice US The Voice อเมริกาแล้วก็ได้เห็นแล้วพอเป็น The Voice ตอนนั้นน่ะสมัยนั้นยังเชยมากเลยอ่ะมีรถแห่อยู่เลยมันคือยุคมีรถแห่เลยจำได้ไปภูเก็ตเนี่ยนั่งกินข้าวเสร็จมีรถแห่ไปมาแข่งนะเว้ยตัวจริงเสียงจริงไปเจอที่โรงแรมอย่างนี้เลยมาอย่างนั้นเลยคือไปออนไซต์เปิดรับสมัครเป็นภาคใช่ภาคที่แรกจังหวัดแรกที่ไปคือภูเก็ตจำได้แม่นเลยไปภูเก็ตแล้วก็น่าจะไปเชียงใหม่ครับแล้วก็กลับมาที่โคราชมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็สุดท้ายที่กรุงเทพปีแรกยังประมาณนึงไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยก็ได้มาแบบ200-300นะขี้หมูขี้หมาก็โอเคตั้งธรรมดาซีซั่นแบบเงียบๆแจ๋ๆเรียกคนจีนเรียกว่าแบบไม่ค่อยเยอะเงียบๆแล้วก็ไปแต่ละจังหวัดก็มาเริ่มมาเรื่อยๆจริงๆว่าซีซั่นแรกน่าจะมีสักประมาณ1,000 กว่าคนนึงมั้งไม่น่าจะเกินนี้แหละที่สมัครรอบแรกเข้ามาใช่แล้วเราก็มีสเกลด้วยเราก็มีสเกลติ้งแบบมีแบบคนนี้ดีไหมเราก็ไปโฆษณาสนใจมาไหมลองมาแข่งรายการเราไหมปีแรกผมมีพี่สุเมธเป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขายอมให้โอกาสที่สำหรับศิลปินเก่าที่สามารถจากจะมากลับมาบนพื้นที่เนี่ยมาอยู่บนเวทีได้ซึ่งปกติทุกๆปีเขาจะมีเชิญพวกเนี้ยมาสมัครไปชวนเขาแหละว่ามาแข่งใหม่เขาก็มาแต่เขาก็มาเหมือนคนแข่งขันปกติไม่ได้สิทธิ์อะไรทั้งสิ้นก็ยังจำได้เลยพอซีซั่นแรกอ่ะถ่ายดึกไงถ่ายไม่เป็นระบบการจัดการยังเสร็จตี 3มั้งขึ้นมาปุ๊บนี่โดนพี่สุเมธด่าเลย
น้ำไม่มีกินแล้วนะครับ รอนานมากนะเสียงแห้งมากแต่ว่ามันก็เป็นแบบไว้ที่มันแบบเซอร์ไพรส์พอโค้ชทำมาอ้าวพี่สุเมธมามันก็เป็นไว้ที่ดีอะไรเงี้ยชุกปีแรกยังเป็นอะไรที่แบบซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากสมัคร The Voice เนี่ยมันจะมีการไปเปิดรับสมัครใช่คุณก็สมัครเข้าไปสมัยแรกๆคือไปที่ไซส์เลยลงทะเบียนแล้วก็ตามปกติออดิชั่นเลยซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4มั้ง4ซีซั่นที่แบบให้แบบแอพพลายออนไซส์ก็คือไปเจอแล้วก็กรอกใส่สมัครมีเขียนชื่อได้ติดป้ายมันกลายเป็นเทรนด์นะเราควรต้องมีสติกเกอร์ปิดหน้าอกเนาะไว้ถ่ายใช่ประมาณนั้นประมาณถึงซีซั่น4มั้งแล้วพอซีซั่น5เนี่ยเริ่มเป็นออนไลน์ละครับเริ่มเป็นออนไลน์แล้วเริ่มแบบเบิ้ลบัดเจ็ตหลายๆคนแล้วก็แต่พอออนไลน์คนก็ส่งมาจะเป็นหมื่นทุกปีแต่เราก็ฟังกันอ้วกเราก็จะมีทีมที่เป็นสเกาติ้งฟังก่อนสกรีนแรกแล้วการสกรีนติ้งเนี่ยไม่ใช่คนเดียวฟังเราจะมีเป็นทีมมาฟังทีมฟังเสร็จเลือกมาก้อนหนึ่งเสร็จก็ไปทีมแบบใหญ่ๆนั่งฟังกันแล้วก็เลือกมาอีกคัดมาอีกจนเหลือแบบก้อนสุดท้ายแล้วก็เชิญมาเป็นแบบออดิชั่น face to face ละอันนี้มาเจอตัวต่อตัวเลยเล่าให้ฟังก่อนร้องเพลงอะไรดูหน้าตาเป็นยังไงมีเพลงไงเลือกเพลงมา 4-5 เพลงแล้วตรงนั้นก็คัดออกมาอีกจนเหลือคนแค่ประมาณ60 70 80คนปีแรกเราเลือกประมาณ100คนที่เข้ามาถ่ายพาม by audition แสดงว่าก่อนจะถึงบลายมีหลายเยอะขั้นตอนเยอะค่ะขั้นตอนเยอะจริงๆเราคัดเยอะมากๆเราใช้การออดิชั่นของ The Voice เนี่ยเป็นรายการที่บอกว่าใช้บัดเจ็ตค่อนข้างสูงมากๆเรามีออดิชั่นเรามีทีมสเกาติ้งที่ต้องนั่งจ้างกันแบบหลายคนอยู่เบื้องหลังหลายๆคนเคยเป็นสเกาต์ของ The Voice นะเยอะมากแต่ไม่สามารถบอกชื่อได้เดี๋ยวโดนด่า อันนี้ในมุมฝั่งทีมงานในมุมฝั่งคนที่เขาจะมาสมัครอย่างเงี้ยพี่โอหมายถึงว่าเขาจะเข้ามาสมัคร The Voice เขาต้องผ่านกี่กระบวนท่าถึงจะเข้าไปสู่รอบรายได้อะส่งออนไลน์มาก่อนโอเคออนไลน์เสร็จก็จะเจอรอบที่2ก็คือเนี่ยเรียกเข้ามาแล้วเข้ามาเจอกันเลยเข้ามาคุยกันว่าเจอหน้าตากันก่อนเขาเรียกว่าก่อนแบบเป็น pre audition แบบเราเลือกมาตอนนั้นประมาณจำนวนหนึ่งประมาณแล้วแต่ปีบางปีคนส่งมาเป็นหมื่นแต่ใช้ได้จริงๆแค่น้อยมากแต่ว่ามันก็มี something แหละแล้วก็เข้ามารอบนั้นเพราะมันเสร็จแล้วก็มาเจอเราเสร็จก็มานั่งคุยเพลงออนไลน์เจอคุยกันแล้วก็คุยเรื่องเพลงอีกรอบนึงแล้วเขาถึงจะถ่าย by audition ประมาณ4ครั้งแสดงว่ารอบแรกเนี่ยส่งคลิปใช่ส่งคลิปมาเลยเราก็นั่งมีคนดูเรื่องคลิปเลยส่งคลิปก่อนซึ่งคลิปมาเยอะนะคลิปมาหลายแบบมากเลยแต่ส่วนใหญ่ประมาณ 20% อยู่ในห้องน้ำ เพราะอะไรเวลาร้องในห้องมันกล้องมันรู้สึกมันกล้องทุกคนเอามาละคลิปในห้องน้ำแต่การมีคลิปถามโอนะสิ่งที่โอกังวลมากเลยในปัจจุบันในซีซั่นหน้าถ้าจะทำออนไลน์ครับ AI มันเยอะมากเลยต่อมี AI เรื่องเสียงเขาร้องในห้องอัดถ้าเห็นคลิปที่เขาจูนนิ่งมาเราก็ไม่เอาครับเรารู้สึกว่าไม่แฟร์เราอยากได้ real voice จริงๆแต่ตอนนี้มันมีทั้ง AI หน้าด้วยนะทุกอย่างครับนั่นน่ะสิทุกอย่างแล้วก็เลยรู้สึกว่ายังปีหน้ายังคุยกับทีมงานแล้วออดิชั่นปีหน้ากูยังไงวะเป็น AI มาหมดแล้วพอเจอตัวจริงแล้วแบบว่าก่อนเป็นรูปส่งรูปมาพี่เข้ามาแล้วคนไหนหาไม่เจออันนี้อย่าออกนะอันนี้อย่าออกเดี๋ยวหาว่าบูลลี่เดี๋ยวบูลลี่เราไม่ได้บอกว่าเป็นใครมันต้องมีไม่ได้เดี๋ยวหาว่าบูลลี่แต่ถามว่ามีอย่างนี้เยอะไหมเยอะนะที่แบบไม่ต้องปกแล้วก็แหมตอนแรกเราบางทีเราการออดิชั่นบางทีเราก็เลือกหน้าตาบ้างเนาะเฮ้ยเอาหน้าหน้าตาให้กูสักหน่อยนึงมาเผื่อขายพอเสร็จเฮียคนละคนนี่หว่าไม่ใช่นะเนี่ยแต่ตอนนี้ปีหน้าเนี่ยยิ่งหนักกว่านะเพราะพอเป็นวิดีโอใช่ป่ะแล้วตายแล้วยิ่งไม่ตรงอย่างเลยอาจจะไม่ใช่แล้วแบบ AI มาเลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าทีมงานจะเป็นคนเลือกก่อนใช่แต่โค้ชทั้ง4คนเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะจะไม่รู้จะไม่ได้อยู่ใน process นี้เลยไม่เกี่ยวเลยเขาจะมาเห็นต่อเมื่อวันถ่าย by audition เท่านั้นแล้ววันบรายเขาก็ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นเราแยกทีมงานแบบว่าโค้ชก็อยู่ทีมส่วนหนึ่งตอนซ้อมตอนปกติก่อนจะแข่งมันก็จะมีเรื่องของrehearsal เนาะก็ซ้อมก่อนเราก็ต้องแยกไปเลยให้โค้ชไปอยู่ต่างหากไม่เกี่ยวกันเราแยกที่มันค่อนข้างเรื่องนี้เป็นเรื่อง strict มากเราไม่สามารถให้โค้ชเห็นก่อนได้เลยโค้ชต้นตำรับ4คนแรกเลยครับพี่ก้องพี่คิมพี่โจพี่แซมตอนนั้นเลือกยังไงอยากรู้มากเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความภูมิใจของตัวเองเพราะตัวเองอยู่ค่ายเพลงมาก่อนแล้วพี่โอใหญ่เขามาจากเขาทำ True ทำพวก Orange มาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ชอบเพลงมากอะไรเงี้ยก็คุยกันเอาจริงเรื่องมาจากคาแรคเตอร์ของ4โค้ชของ US เป็นมาตรฐานโอเค
คือมีคริสติน่า มีคริสติน่า อากูเรล่ามีเบคเชลตันเบคเชลตันเป็นโฟกหน่อยซีโรที่เป็นแบบ R&B แรป R&B และโปรดิวเซอร์แล้วก็มีอดัมลาวีนเลือกจากคาแรคเตอร์นี้เลยค่ะ4คนนี้เลยคนแรกที่ผมคิดนะพี่คิมถ้ากูจะทำ The Voice เนี่ยคนแรกที่เป็นโค้ช The Voice ของฉันเนี่ยคือคุณเจนนิเฟอร์คิมเท่านั้นเพราะว่าตัวแทนความเป็น Voice ไหมเขาเป็นคนที่เสียงดีเขาก็มีเรื่องสโนว์คิมมีเรื่องกลับมาแต่เขาก็ต้องฝ่าฟันชีวิตเขามาต้องเยอะเนาะครับคนไทยมันก็สุดท้ายก็ไม่ได้มองแต่เสียงไงก็มองหน้าตาด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิมเนี่ยคือผมมองเขาว่าครบเครื่องเขาเป็นคนเดียวที่ผมมองเลยแบบพี่คิมคือต้องเป็นโค้ช The Voice เท่านั้นยังเขียงกันนายเลยเฮ้ยดีเหรอมันไม่เดี๋ยวพี่เชื่อหนูต้องพี่คิมเหรอแล้วเอาคนนี้ได้ไหมไม่เอาพี่อันนี้ไม่ใช่ตัวตนแต่ตัวจริงไม่ใช่เขาไข่เพียงไม่ได้แบบพี่โอ๋ดีเฟนด้วยโอเล็กโอใหญ่ก็จะดีเฟนต์กันตลอดว่าพี่เอานี้เชื่อหนูเถอะเอานี้เถอะหนูอยากได้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณก็คุยกันในอีกคนหนึ่งที่โอก็คิดก็คือโอก็บอกพี่ก้องพี่ต้องมีพี่ก้องเพราะว่าพอตอนนั้นน่ะในแง่ของรายการทีวีอ่ะพี่คิมตอนนั้นเลือกโจ้ด้วยโจ้โอมองเป็นซีโร่ไงมองเป็นแบบแรปเปอร์ซึ่งตอนนั้นแรปเปอร์เรามีไม่ได้เยอะครับก็มองว่าพี่ต้องเป็นโจ้แต่ตอนนั้นโจ้มันก็แบบไม่ได้สนใจรายการเลยอ่ะยังไปเล่นมาพารามิเตอร์อยู่เลยไม่ยอมมาสัมภาษณ์สักทีบอกมาโจ้มาคุยกับตายเขาอะไรเงี้ยก็โจ้ก็เป็นโจ้ถูกป่ะแต่พี่ก้องอ่ะมองอย่างนี้พี่ก้องคือนักดนตรีจริงๆแต่พี่ก้องไม่ใช่เป็นแค่นักดนตรีอย่างเดียวพี่ก้องเป็นดาราเป็นละครซึ่งถ้าเกิดพอมาอยู่ในรายการแล้วมาโค้ช4คนอยู่ช่อง3อ่ะโจ้ก็รู้จักนะโจ้บอยคิมนะคิมแต่แบบพี่ก้องเนี่ยคือตัวแทนที่เป็นความแมสที่คนที่บ้านของประชาชนทุกเลเวลซึ่งตอนนั้นเขาเล่นละครอย่าลืมฉันป่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กำลังดังมากเลยพี่เอื้อแล้วพี่ก้องอ่ะโอ้ยรู้จักอยู่แล้วในแง่ที่ว่าเขาเก่งกีตาร์มากนางรู้เรื่องนางนักดนตรีพี่ก้องเนี่ยหน้าตาเป็นเด็กเชลตันเลยต้องใช่แน่ๆแบบด้วยความคาแรคเตอร์หนุ่มใหญ่นิดๆอย่างเงี้ยก็เป็นพี่ก้องพี่โจและพี่คิมส่วนสแตมเนี่ยพี่โอ๋ใหญ่เขาชอบทางเบเกอรี่เขาชอบทางพี่บอยโกศิยพงษ์แล้วเขาตอนนั้นโอ๋ตอนอยู่ที่ทูโอ๋จัดคอนเสิร์ตว่านสแตมจำได้เลยแล้วเห็นคาแรคเตอร์สแตมมันเจ๋งว่ะแล้วรู้สึกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วเป็นเด็กถาปัดมั้งแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบน่าสนุกน่าจะปากจัดน่าจะสนุกแล้วก็เลยพี่โอ๋ใหญ่เขาก็เลยชวนสแตมมาในแง่ของฐานะของโค้ชรุ่นใหม่ก็เลยเป็นคอมไบน์ของ4คนนี้ซึ่งไปมาแบบโอ้โหถูกหวยอ่ะมันใช่มากเลยนะถูกหวยมากเพราะว่าคอมบิเนชันแล้วก็เคมีคอลของทั้ง4คนเนี้ยโคตรเข้ากันเลยสนุกมันได้ตอบตัวแต่เขาก็มีงอนกันนะช่วงแรกๆด้วยความแบบด้วยหลายๆอย่างก็มีงอนกันบ้างด้วยแบบแต่ละคนคาแรคเตอร์มันยังไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความงอนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผ่านไปได้ดีพอซีซั่น2 3 4เนี่ยโหเพอร์เฟกต์ละสนุกมากเอนจอยมากเวลาหัน4เถียงเพื่อแย่งครับวางสคริปต์ไหมครับหรือเถียงกันจริงไม่มีเลยสาบานได้เลยอีกรอบนึงละหลายรอบแล้วไม่มีแต่ถามว่ามีไกด์ไหมมีไกด์คำคือเราจะเอาตัวอย่างของเนื้อนอกให้ดูมีแปลให้ดูว่ามันมีเวในการคุยประมาณนี้นะถ้าเกิดไม่ได้เลือกเราต้องพูดประมาณไหนถ้าเกิดเลือกแล้วจะอันนี้แล้วแต่เลยว่าจะยังไงแต่ว่ามันมีวิธีพูดส่วนใหญ่จะให้สคริปต์ในเรื่องของการหันแล้วการที่ไม่หันแล้วจะปลอบใจเขายังไงอันนี้จะมีวิธีพูดซึ่งเชื่อว่า The Voice วันนั้นที่ทุกคนขึ้นมาก็เป็นซัมวันแล้วล่ะคุณเพราะฉะนั้นจะเป็นรายการที่ค่อนข้างให้กำลังใจส่วนพี่คิมในแง่ของเขาเป็นดีว่าเนาะพี่คิมก็มีความเป็นแม่ก็มีความสอนตั้งแต่ซีซั่น1เนาะแกก็จะเป็นแม่ในซีซั่นนี้แกก็จะสอนเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เป็นเรื่องของการที่คนเข้าแข่งขันด้วยถ้าเป็นดีว่าเป็นอะไรจะได้รู้ว่าต้องแข่งผู้หญิงต้องอยู่กับพี่คิมถ้าเป็นร็อกหน่อยก็อาจจะอยู่กับพี่ก้องเป็นเด็กรุ่นใหม่ป๊อปสมัยนั้นก็จะอยู่กับสแตมแต่พวกผู้หญิงมันแบบว่าแซ่บผู้หญิงเปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดหรือเป็นอะไรที่แบบประหลาดกว่าคนอื่นนั่นน่ะมีความเป็นตัวเด่นสูงจะอยู่กับพี่โจมันก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่เวลาเลือกโค้ชก็ต้องเลือกเพื่อที่จะคิดถึงเผื่อคนที่เข้ามาเข้าแข่งขันในความรองรับความหลากหลายใช่ไม่งั้นพอเข้ามาเสร็จกูจะเลือกใครวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีลูกทุ่งไม่มีโค้ชลูกทุ่งไม่ใช่ว่าอะไรก็ตามแต่เรามองว่ารายการเราค่อนข้างที่จะเป็นเมืองThe Voiceเป็นรายการเมืองแต่ถามว่าเรามีลูกทุ่งแล้วเราก็เชื่อว่าพี่ก้องหรือว่าพี่คิมก็สามารถคุยถึงเรื่องลูกทุ่งได้แต่เราไม่ได้มีโค้ชลูกทุ่งแค่นั้นเองเรามองภาพอย่างนั้นนะแต่ไม่ใช่ว่าโค้ชลูกทุ่งไม่ดีแต่ด้วยคอมบิเนชันของโค้ชทั้ง4คนเนี่ยมันต้องแบบคุยกันภาษาเดียวกันแต่ตอนนี้ว่าลูกทุ่งหรือว่าจอนราของมิวสิกมันไม่แตกต่างแล้วล่ะมันก็มีอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นก็แต่ต้องลองดูโค้ชแต่ละคนพอถูกเลือกเข้าไปแล้วอะครับผมอยากรู้ว่าเขา
สอนจริงโค้ชจริงหรือหนักหน่วงกับผู้เข้าแข่งขันแล้วแต่คนแต่ถามว่าทุกคนอินไหมอินมากๆด้วยคือเล่าให้ฟังอย่างนี้อันหนึ่งที่เป็นหลักเกณฑ์ในการเลือกโค้ชใหม่ๆของโอเนาะไอ้4คนนั้นไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงแต่การที่เราจะเลือกโค้ชใหม่ๆเข้าไปอ่ะเราไม่ใช่ว่าเลือกแค่ว่าเขาดังเขาเป็นอะไรเป็นนักดนตรี whatever สุดท้ายโอ้ต้องคุยกับเขาครับโอ้คุยกับเขาโดยที่ว่าเราต้องมีการสัมภาษณ์แล้วว่าคุณอยากให้เปล่าคุณต้องมีความอยากให้ถ้าคุณยังเป็นคนที่ไม่อยากให้แค่อยากจะมาเป็นโค้ชเราไม่เอาคำว่าอยากให้คืออยากสอนอยากแนะนำอยากคือมี attitude ที่เริ่มรู้สึกว่าอยากสร้างคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่บักตับวงการอ่ะคุณเอกเข้าใจป่ะคือรู้สึกว่าแล้วโค้ชทุกคนอ่ะอินทุกคนโอ้แปลว่าคือทุกคนมาเนี่ยคือเราคุยไปแล้วเขาก็จะมีใจที่แบบอยากให้แต่ความสนิทสนมกับโค้ชกับของเด็กที่เข้าแข่งขันแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างพี่โจไม่ต้องพูดถึงบริวารคุณตั้งแต่ซีซั่น1จนถึงซีซั่น6ซีซั่น7เนี่ยโอ้ว่าพี่โจน่าจะมีลูกศิษย์มีทีมของเขาเนี่ยน่าจะเกิน40ประมาณ 3-400 แล้วมั้งลิสต์ไลน์เขาน่าจะยาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่โจเขาสนิทอยู่หรอกเพราะว่าเขาจะพาทีมเขาไปเวลาไปบิ๊กเมาท์เช่น whatever อะไรอย่างเงี้ยพี่ก้องก็มีเวลามีคุยกันบ้างแต่พี่ก้องก็จะมาคุยเรื่องของเพลงจะมาอินเรื่องแบบว่าเราก็มีมิวสิกไดแหละเราจะมีทีมมิวสิกไดที่คอยเสริมดูแลตลอดโค้ชแนวนี้พี่ก้องก็จะมาคุยเรื่องของดนตรีพี่ว่าเพลงนี้ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งเวลาเลือกของดนตรีเราจะให้คนเวลาเราเลือกเพลงอ่ะเราจะให้คนร้องเขามั่นใจก่อนพอเข้ารอบลึกๆอ่ะคนร้องต้องมั่นใจไม่ใช่โค้ชอย่างเดียวแต่โค้ชจะแนะนำว่าเอาเพลงนี้สิโค้ชว่าดีแต่คนที่ตัดสินใจ final ตัด decision คือโค้ชจะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้คนแข่งขันในทีมเขาอะร้องเพลงอะไรโค้ชจะเป็นคนตัดสินใจfinal decision คือต้องเป็นโค้ชเท่านั้นไม่ใช่มิวสิกไดโค้ชแล้วก็บางทีแบบมันแล้วหลากหลายอ่ะบางคนไม่เอาพี่หนูอยากร้องนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายโค้ชก็จะซักเจสแต่สุดท้ายถ้าเกิดคิดว่าคอนวินไม่ได้โค้ชเขาก็จะยอมเด็กแหละเพราะสุดท้ายเขาก็กลัวว่าแบบไฟนอลไปบังคับเขาแล้วเกิดเขาไม่ชนะแล้วจะมาโทษเราหรือเปล่าอันนี้คิดว่าโค้ชคงคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาสุดท้ายแล้วมันคือการเวิร์กที่มันบาลานซ์กันระหว่างทั้งโค้ชทั้งคู่เข้าแข่งขันแต่ถามว่าถ้าตอบคำถามว่าโค้ชอินไหมอินทุกคนอย่างซีซั่นที่แล้วเนี้ยน้องใหม่อย่างน้องจ่ายใช่เนี้ยครับตอนแรกให้คิวไม่ได้คิวแน่นมากคิวผมไม่มีเวลาพี่ผมไม่นี่เชื่อป่ะมั่งมาทุกวันเลย อินมากเขามาทุกตอนเดี๋ยวก็มาอินเดี๋ยวก็เข้ามาอินน่ะไม่ได้พี่ลูกทีมผมแม่งไม่ได้พี่ผมต้องเข้ามาแล้วก็ขออยู่ดีว่าทำไมคิวนี้มาโผล่มาเยอะนะไม่จ่ายเพิ่มนะว่าอย่างคุยยังขำกันอะไรเงี้ยก็โอ๊ตก็เหมือนกันโอ๊ตก็มาคือไปมาทุกคนเขาเข้ามาด้วยหลายๆอย่างพอเจอเด็กอ่ะโอ้เชื่อว่าทุกคนมีความแพชชั่นที่อยากให้สร้างเด็กเหมือนกันให้โอกาสเด็กเขาในเวทีเนี้ยเขาอยู่ดีได้มาอยู่บนนี้แล้วอ่ะเราจะมาปล่อยเขาทิ้งคว้างๆไม่ได้เด็กมันก็มีแพชชั่นของมันซึ่งโอว่าโค้ชทุกคนสอนจริงแล้วก็ให้โอกาสแต่เพียงแต่ว่าจะขอสอนลึกสอนไม่ลึกสอนอะไรเพราะจริงๆเนี่ยถ้าดูในรายการมันจะมีตอนที่ว่าเขาเรียกว่า BTR ครับเนี่ยก็จะเข้าไปตัดอัดจริงนะอันนั้นไม่มีการเซตก็เพลงนี้ไม่ได้ต้องแบ่งตอนต้องนี่อะไรเงี้ยโค้ชเขาก็จะเข้ามา involve ตลอดแสดงว่าทีมงานก็จะแค่เข้าไปแคนดิดไว้ใช่แล้วก็มีไกด์แล้วก็แต่ก็มีมิวสิกไกด์ที่เข้ามาในแง่ของเพลงที่ลึกแล้วแต่สไตล์เลยแต่ทุกคนอินมากแล้วโค้ชก็จะแบบตั้งแต่เลือกเพลงมีแอบโทรคุยมีเปลี่ยนเพลงอะไรเงี้ยมีหมดมีขอไหมครับโค้ชคนเนี้ยเอาเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมไม่เคยอันนี้สาบานจริงๆแต่เนี่ยจะโดนด่าประจำเนี่ยถึงบอกไม่อ่านพวกคอมเมนต์หรอกแม่งเลือกวันนี้โค้ชมันได้มาอย่างเงี้ยชัวร์แต่เราไม่เคยนะมีแบบว่าชอบมากแล้วซึ่งจริงๆอ่ะเราผิดหวังบ่อยมากเลยตัวเต็งอ่ะเวลาเราทำอ่ะเราก็ทำเป็นลิสต์ที่แบบนี้ตัวเต็งที่แบบมิวสิกไดชอบอันนี้แบบไดเรคเตอร์ชอบก็พยายามจะบิ้วขายโค้ชไม่กดพูดมากนะโค้ชแม่งเลือกดีกว่ารำคาญมีนี้นะโค้ชมีเป็นแบบนี้นะอย่าไปบีฟเยอะรำคาญจริงโค้ชเราอ่ะมีเข้าใจเขานะเขารู้สึกว่าเขาทำมานานๆเขารู้สึกว่าเขาเลือกเองได้ซึ่งแต่ละซีซั่นอ่ะพอซีซั่น1มันก็ง่ายเนาะก็มีไกด์มีอะไรเงี้ยพอซีซั่น2เริ่มหูเริ่มดีก็จะไม่เชื่อเขาเราไม่ค่อยเชื่อเลยเท่าไหร่แล้วแล้วซีซั่น3เนี่ยลำบาก 3-4 เนี่ยเริ่มลำบากโค้ชเก่าเขาว่าซึ่งโอ้เขาเข้าใจแหละเพราะเขามีมาตรฐานหูไว้เลยละว่าเสียงนี้ไม่เหมือนนนเลยเสียงนี้ไม่เหมือนเก่งเลยมันมีเก่งแล้วนี่หว่ามันไม่เท่าเก่งซึ่งแต่ละปีอ่ะเด็กในการที่เราจะหาแบบตัวเพชรจริงๆอ่ะมันก็ถูกลดลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะก็แข่งขันซีซั่น1แล้วซีซั่น2แล้วแต่ว่ามันก็ไม่หาเพชรได้ขนาดซีซั่น1ถึง2ถึง3หรือเปล่าเพราะนั้นมันใหม่มากแต่มันมีสแตนดาร์ดในหูเขาแล้วอ่ะว่าต้องเป็นแบบนี้เสียงแบบดีว่าร้องเพลงนี้ต้องเป็นแบบนี้สิต้องเท่าอิมเมจสิต้องเท่าคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ยต้องเท่าวีสิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงแต่เราก็ต้องคอยไปบอกโค้ชว่าเฮ้ย
สแตนดาร์ดไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ร้องดีนะเอาประมาณนี้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องปัญหาพวกนี้เหมือนกันนะคะว่าโค้ชซึ่งเขาก็จะแบบมีความที่แบบแต่ถามว่าไปบอกให้เขาเลือกไหมทำไม่ได้แต่นั้นหมายถึงว่ากว่าจะเข้ามาถึงรอบรายอ่ะถูกทีมงานสกรีนแบบจนแสดงว่าทีมงานเองก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนมีโอกาสเป็นดาวได้หมดใช่ที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบรายดาวน้อยดาวมากแต่บางทีก็เดาไม่ถูกนะบางคนไม่ได้อยู่ในหัวเลยรอบบายออดิชั่นอ่ะแต่พอเข้าไปเรื่อยๆมันมีสตาร์สังเกตป่ะถ้าได้อ่าน The Voice เนี่ยแชมป์ส่วนใหญ่จะกด1ทั้งนั้นเลยไอ้กด4เท่าไหร่เนี่ยไม่ค่อยมีใครเป็นแชมป์ตั้งแต่ Day 1เพราะมันเซอร์ไพรส์ไปแล้วไงแต่ถ้าเกิดพอคนที่แบบกด1คนเดียวอ่ะจำได้เลยนนท์เงี้ยกด1คนเดียวใช่ป่ะก็เป็นแชมป์หลายคนเล็กมั้งเล็กก็เหมือนกันกด1คนเดียวเล็กกว่าแม่นั่นแหละก็กดคือคนส่วนใหญ่จะกด1ด้วยซ้ำแล้วพอเข้าไปแล้วค่อยมีสตาร์ไปเรื่อยๆค่อยมีshining เพราะว่าคนดูอ่ะชอบสุดท้ายมัน 100% โหวตเนาะเขาชอบเห็นการพัฒนาของศิลปินแล้วพอเห็นแล้วแบบสุดท้ายแบบร้องเพลงแล้วโดนไปเลยอย่างเพียวเงี้ยเห็นไหมตอนแรกก็ประมาณนึงแต่สุดท้ายเขาก็แบบสุดท้ายเพลงด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆตอนแรกเพียวมาซีซั่น5เพียวยังแบบร้องตะโกนอยู่เลยตอนนั้นอยู่กับทีมดาเอโนฟินเพียวยังตะโกนมากพอตอนหลังก็เริ่มคอมไบน์ตัวเองเริ่มแบบมี shining ตัวเองเขาเหมาะก็จะเป็นหลังๆนี้แบบเพียวนี่คือแบบสุดยอดเนาะแต่ The Voice All Star นี่แบบมันมีความภูมิใจอย่างนึงเลยนะคือเป็นแชมป์ที่เป็นชนะด้วยเพลงฝรั่งเพลงสากลถูกป่ะไม่งั้นนะเป็นเหมือนแบบถ้าเกิดใครรอบไฟนอลเลือกเพลงสากลไม่มีใครมีใครชนะเลยไปดูได้เลยซึ่งแบบตายตาหลับแล้วอ่ะมีเพลงสากลเพลงนึงที่เป็นแชมป์แล้วก็ชนะโหวต 100% ประเทศไทยด้วยการทำคำคล้ายเพลงมาเนาะก็เป็นอะไรที่แบบโคตรดีใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการเลือกเพลงอ่ะก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยโอ้เดี๋ยวไว้มีทั้งความสามารถแล้วก็ดวงก็ต้องมาด้วยตอนทำ by audition ใช่ไม่มันเหมือนกับ Destiny ฉันแบบว่าบางทีอ่ะทุกอย่างเวลาการเลือกการจัดเพลงคนมาแข่งอ่ะเรามีการจับฉลากแรนดอมเนาะในการวางเพลงว่าใครจะมาก่อนมาหลังลำดับในการโชว์เหรอใช่แล้วก็จะมีการเป็นแรนดอมเลยสมัยก่อนแรนดอมใช้แบบเพื่อความแฟร์แต่บางทีเนี่ยเราไปเจอเราร้องดีมากเลยแต่ก่อนหน้าเราอ่ะก็แข่งเหมือนกันคนที่แบบร้องก็ดีพอถึงเราอ่ะดีไม่เท่าอีก3คนนั้นอ่ะอาจจะไม่ถูกกดก็ได้มันแล้วแต่โมเมนต์หรือพอดีแบบเสียงเราดีแต่เราอาจจะไปอยู่วันที่3แล้วแบบโค้ดมีเต็มแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะครับเพราะฉะนั้นการเลือกในการลำดับในการร้องเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่ต้องแฟร์กับเขาแล้วเราค่อนข้างจะเขาเรียกว่าซื่อสัตย์ honest มากๆอ่ะในการเลือกว่าให้มันรู้สึกว่ามันมีความแฟร์กับทุกคนแต่ตอนหลังๆเนี่ยคนชอบบอกไม่อยากอยู่วันสุดท้ายเลยอ่ะบางซีซั่นเนี่ยวันที่2ไม่มีเลือกเลยนะโค้ดกลับไปเลือกวันที่3หมดเพราะบางทีเราถ่ายทำบางที3วันโค้ดอยากพักเนี่ยอะไรมันแล้วแต่อารมณ์โค้ดถึงบอกว่าจริงๆมันแล้วแต่ดวงด้วยหรือว่าจริงซ้อมมาดีมากเลยรีเฮอร์เซลโหแม่งร้องดีแม่งต้องกดพอขึ้นไปลืมเนื้อบ้างพังบ้างอีกอันนึงเดี๋ยวไว้ไม่มีเทคนะคะร้องใหม่ไม่มีเลยไม่มีเทควันเทคนอกจากเทคนิคอลพร็อบเลมอย่างเดียวสมมุติไมค์หลุดขึ้นมาหรือว่าไมค์ไม่ออกอะไรเงี้ยนั่นแหละเราให้เทคแต่ดังนั้นไม่มีเทคคุณจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวจริงๆ The Voice นี่คือว่ากดเหล็กค่อนข้างเยอะก็คือกดแบบแข่งขันจริงๆไม่ใช่กด for production TV no ไม่เลยนอกจาก technical problem อย่างเดียวที่เราจะอนุญาตให้เทคใหม่ even ตอน battle ก็เหมือนกันก็คือทุกรอบจะเป็นแบบนี้ใช่ไม่เทคถ่ายเร็วตรงนี้แหละไม่มีการเทคใหม่ไม่มีการร้องใหม่อะไรเงี้ยมันเราต้องการทุกอย่างต้องการเรียลต้องการแบบณโมเมนต์นั้นจริงๆอะไรเงี้ยสมมุติว่ามันหลุดแล้วมันไม่ดีแล้วทำไงก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้พลาดแบบนั้นไปใช่แต่ว่าถามว่าตอนออกอากาศเอาจริงนะมันก็จะมีบางคนที่มันพลาดเยอะๆมากๆเราก็สงสารเขาเนาะเพราะมันเป็นดิจิทัลพรินท์ของเขาแล้วก็จะมีออโต้จูนให้นิดหน่อยเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่ได้ดูเลวร้ายกับชีวิตเขามากเราก็มีอันนี้บ้างแต่ว่าถามถึงตรงนั้นเนี่ยช่วยไม่ได้แล้วมันคือจริงๆอย่างเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเวลาแบทเทิลเรามองเนี้ย A กับ B เนี่ยA มานอนมาเลยสบายชัวร์แน่นอนถูกปะแล้วซึ่งโค้ชเขาก็ honest มาว่าเขาก็อยากได้ A มากแต่พอดี A ร้องพลาดลืมเนื้อมั่งอะไรบ้างสุดท้ายโค้ชก็ต้องแฟร์ก็ต้องตัดใจว่ากูต้องเอา B อ่ะ
ราะในเมื่อคุณพลาดซึ่งโค้ชทุกคนน่ารักมากเขาก็แบบไม่ดื้อดึงว่าไม่ใช่ผมจะเอาคนเนี้ยฉันจะเอาคนเนี้ยไม่ได้อยู่บนความแฟร์เพลย์ใช่ใช่เพราะว่ามันถึงแม้เราจะมีแค่คนดูเป็นคนดูที่เรามีคนเอามาดูเนาะครับ100 คน200 คนหรือว่าแล้วwhateverเราก็รู้สึกว่าเราไม่จัดตั้งเราไม่เตรียมเราไม่เปลี่ยนเราไม่แก้เพราะถือว่ามันก็มีคนเห็นแล้วอะหลายครั้งมากเลยที่เป็นแบบไม่ได้แล้วเราก็จะไม่แบบก็ต้องยอมอะหลายซีซั่นมากที่แบบโอ้โหคนนี้คือใช่แล้วจะเพี้ยนทำไมวะเศร้าอะไรเงี้ยแต่ life is life อะมันคือถูกกำหนดให้มันเป็นแบบนี้แล้วอะเราไม่ควรเปลี่ยนผมเข้าใจแล้วทำไมพี่โอไม่ค่อยอยากบอกชื่อทีมงานเบื้องหลัง ไม่แต่ว่าเราคิดอีกอย่างหนึ่งเราไม่อยากโกงอะอีเวนต์โหวตรอบสุดท้ายเนี่ยเล่าให้ฟังเลยครับไลฟ์ไฟนอลเนี่ยมันคือโหวต 100% เนาะบางทีคะแนนน่ะมันห่างกันแค่แบบจุดแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ 1% อย่างเงี้ยครับแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะมันถูกเลือกเราไม่สามารถแบบกูจะเอาคนนี้แหละไม่เคยมีเลยนะถามว่าผิดหวังไหมก็มีบ้างบางแล้วแต่เวมันเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาถูกเลือกมาแล้วอะมาเรามองแค่ว่าชะตาเขากำหนดมาแล้วอะเราอย่าไปเปลี่ยนมันอย่าไปเปลี่ยนโชคชะตาเขาอะไรเงี้ยโอ้เชื่อว่ารายการเราเนี้ยรายการที่เป็นรายการที่ค่อนข้างอ่อนเนื้อมากๆแล้วก็เราไม่ทันเตรียมพูดถึงคนเนี้ยผมว่าพูดไปเขาก็ไม่เชื่อหรอกอีหามึงโกหกเนี่ยไม่จริงหรอกเตรียมเลือกเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยโดนด่าทำไงก็โดนด่าไม่แต่ว่าถ้าเราแบบมานั่งฟังพี่โอเล่าแบบนี้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะแต่หมายถึงว่า เตรียมยากเหมือนกันนะถ้าจะเตรียมอ่ะเพราะว่าคนข้างในอ่ะเขาก็ต้องรอหมายถึงว่าเขาก็อยู่ในกระบวนการ process คือถ้าเกิดมันมีการเตรียมหรือมันมีการล็อบบี้หรืออะไร something ที่มันไม่ใช่แบบ fair play เกิดขึ้นอ่ะผมว่าคนที่เขาอุตส่าห์เข้าไปเขาก็ไม่ยอมอ่ะใช่แล้วสมัยนี้อะไรก็ด่าใช่กลัวมากเขาพร้อมที่จะแบบผมเชื่อว่าเขาก็พร้อมที่จะแบบเนอะแต่ถามว่าสังเกตเลยนะน้อยมากที่จะมีกรณีที่แบบดราม่าขึ้นมาทางโซเชียลมีแค่ซีซั่น 3-4 มั้งของสแตมตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องนึงเรื่องเลือกเพลงของผมเรื่องอะไรแต่สุดท้ายว่ามันก็ถูกปิดไปแล้วแต่สมัยนี้สังเกตดิด้วยขนาดโซเชียลเยอะขนาดเนี้ยเราก็ยังไม่เคยมีเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่าเราออนเนสมากๆไงเราไม่กล้าที่จะแบบไปปรับหรือว่าไปแก้อะไรเพราะว่าโอ้มองว่าการทำรายการน่ะสิ่งหนึ่งที่ The Voice อยู่มาถึงวันเนี้ยไม่ได้หมายถึงรายการอื่นเนาะแต่ว่ารายการเราเนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบอะไรแต่ว่ารายการเราอยู่มาถึงวันเนี้ยเราไม่หลอกคนดูเราเรียวมากๆเราซื่อสัตย์เรารู้สึกว่าบางทีการเซตอัพอ่ะมันอยู่ได้ไม่นานอ่ะครับถูกป่ะคะเราขายความจริงขายเรียลอีเวนต์โค้ชบางทียังบอกพี่โอจะเอาใครบอกเลยก็ได้บอกพี่ไม่เอาอ่ะพี่ไม่อยากได้อย่างนั้นจริงๆไม่อยากทำมีโค้ชบางคนบอกพี่รายการอื่นเขาก็ทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยไม่ได้หมายถึงรายการใครนะแต่ว่าเขามีบอกว่าพี่อยากได้ใครพี่บอกมาเลยพี่จะได้ไม่ต้องเสียใจไม่เป็นไรพี่มันคือรายการแข่งขันน่ะถ้าโอไปกำหนดมันก็ไม่ใช่แข่งขันดิถูกป่ะถ้าโอกำหนดว่าฉันจะเอาคนเนี้ยไม่ต้องแข่งกันได้มั้งก็ปั้นเด็กคนนี้ไปเลยดิแต่ว่าพี่โอกอยากได้คนไหนมาบอกพี่โอไม่สามารถเลือกอย่างนั้นได้แต่สิ่งที่โอจะบอกได้ว่าเฮ้ยพี่คนนี้ดีนะพี่ลองใช้ judge เอาเองแต่จะให้บอกว่าพี่กดนะคนเนี้ยไม่ทำไม่ได้มันไม่งั้นมันศาสตร์ของความสนุกของรายการมันหายไปเลยนะโอเชื่อว่าคนก็จับได้คนเดี๋ยวนี้มันไม่ฉลาดอ่ะคนเขาฉลาดกันจะตายสามารถจับกันได้อยู่แล้วเลยเพราะฉะนั้นแล้วแค่ความรู้สึกในใจตัวเองด้วยให้เซตขนาดนั้นไม่ทำเปลี่ยนโค้ชเยอะเหมือนกันนะครับพอนั่งดูไม่เยอะไหมไม่เยอะซีซั่น 4เปลี่ยนพี่แตมเป็นพี่สิงโตใช่แล้วก็มีซีซั่น 1พี่คิมหายไปพี่ดามาแทนใช่ด้วยเราก็อยากปรับเนาะอยากลองอะไรใหม่ๆครับก็เลยมีการปรับเรื่องพี่คิมนิดนึงแล้วทำไมกลับมาครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มองว่าพี่คิมแบบเขาตัวแม่ตัวแม่จริงๆในแง่ของโค้ช The Voice ที่เป็นผู้หญิงก็เราก็เอาจริงโอ้เขาพูดได้เต็มปากเต็มคำโอ้ก็พี่คิมแม่งก็คือตัวหนึ่งตัวเต็งเขาเรียกว่าตัวที่สุดเขาเรียกว่าตัวจี๊ดสุดคือตัวที่พี่โอมองไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันต้องอยู่กับ The Voice ถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะตอนนั้นจำได้ว่าซีซั่น 5มั้งที่โอเปลี่ยนพี่คิมออกในข้อมูลบอกว่าซีซั่น 5ใช่เพราะฉะนั้นตอนนั้นพี่คิมก็คือโอ้อยากลองอะไรใหม่ๆกันแหละคุยกับพี่โอใหญ่ก็แบบลองหาศิลปินใหม่ๆผู้หญิงมั้งไหมเดี๋ยวมันจะเบื่อไปมันก็ต้องมีเปลี่ยนเพราะฝรั่งเขาก็จะให้เราเปลี่ยนทุกๆ2 ปี2 ปีแต่อย่างที่บอกให้เปลี่ยนได้คนเดียวเปลี่ยน2 คนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบออนนิวไม่มีก็เราก็ต้องวางจำได้ตอนนั้นก็วางพี่ก้องกับพี่โจ้ก็เป็นแบบเบคเชลเตอร์
อยู่ตรงนี้ไปก่อนห้ามเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็มีผู้หญิงอยากลองเปลี่ยนผู้หญิงบ้างตอนนั้นดาก็ก็ดูเป็นอินเตอร์ดีแล้วด้วยดาก็น่าสนใจดาโอเคแต่ในเรื่องของ ability capability ในเรื่องความสามารถในการพูดอาจจะพูดไม่สนุกอาจจะไม่ตลกคอมมีเคมีคอลอาจจะยังมีกั๊กกันอยู่ระหว่างวัยกับพี่ก้องด้วยกับพี่โจด้วยแล้วพอเป็นพูดจริงๆอันที่เจอคือพอโค้ชที่มันเด็กกว่าเยอะมันจะมีความคนไทยเนาะจะมีความ seniority มีความแบบพี่น้องไม่กล้าเล่นไม่กล้าไปแย่งเกรงใจมันจะมีแนวแบบนี้ซึ่งเวลาหาเด็กก็ต้องพยายามคอมไบน์ให้มันรู้สึกอย่างไม่รู้ว่าคุณเอดูซีซั่นที่ผ่านมา The Voice 2024เปล่าที่เอาโบกี้มาลองเพราะมันเป็นอันนั้นเป็นฟอร์แมตฝรั่งเป็นโค้ชคนที่5ใช่เป็นบัคคัมแบ็กเซตอันนั้นให้เอาโบกี้มาลองแล้วโบกี้มีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นเวทีตอนรอบเซมิไฟแนลน้องมันก็ไม่กล้าพูดสุดท้ายแล้วพี่หนูก็ไม่กล้าพูดเป้าวะแบบไม่กล้าไปเล่นอ่ะเขาใหญ่อ่ะพี่ก้องให้หนูไปเล่นก็ไม่กล้าไงแล้วคนไทยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วขี้เกรงใจแต่พี่บอกว่าอย่างพี่คิมอ่ะเขาครบเครื่องทักษฎีเขาก็แน่นความตลกเขาก็มีแกมีมุกแกมีอะไรอย่างเงี้ยพี่คิมค่อนข้างแบบแล้วก็ตัวตายตัวแทนของแม่ตัวผู้หญิงของ The Voice อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับส่วนของสิงโตก็มาตอนนั้นคือสแตมควิดเองด้วยสแตมบอกว่าผมเบื่อละโอเคก็เลยเป็นสิงโตก็สังเกตว่าจะหาคาแรคเตอร์ที่ใกล้เคียงกันสิงโตตอนนั้นก็เป็นเด็กยุ่นใหม่แล้วก็มีแนวเพลงอะไรเงี้ยแต่โอเคสุดท้ายแล้วเคมีคอลมันอาจจะไม่ได้สนุกเท่ากับคือพอดีซีซั่น1 2 3 4มันสร้างสแตนดาร์ดมาแล้วเนี่ยคนก็มีความเปรียบเทียบโอเคถูกไหมมันก็เลยอาจจะไม่สนุก 100% ขนาดนั้นแต่มันก็มีความสนุกของมันนะไม่ใช่ว่าผมว่ามันเป็นอีกสีนึงใช่เราว่ามันเป็นอีกสีนึงทำว่าคนทำว่าสุขแฮปปี้แต่บางทีอย่างคนไทยจะติดภาพมันไม่เอาจะเอา4โค้ดจุตุรทิพย์จุตุรเทพของฉันกลับมาไม่มีต้อง4คนนี้เท่านั้นไม่มีบิ๊กโจ้โอ้ยกูก็เหนื่อยไหมกูก็อยากมาให้พักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถ้าเกิดสมมติโค้ดเก่าก็อุ้ยเก่าอ่ะไม่เปลี่ยนโค้ดเลยอ่ะเหนื่อยนะเว้ยเอาใจใครดีวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยเป็นการเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเปลี่ยนจากสิงโตเป็นพี่ป๊อปป๊อปปองกูลแต่พี่ป๊อปโอเคนะชอบป๊อปมากเป็นสิ่งที่ดูจากการที่คาแรคเตอร์เขาแล้วพอได้คุยกับเขาอ่ะโหป๊อปเนี่ยเป็นคนที่อย่ามาด่าพี่นะเว้ยป๊อปอันนี้พี่พูดตรงๆป๊อปเป็นโค้ชที่จริงใจมากๆเขามีความเรียลที่อยากให้คนสูงมากแล้วพอถ้าเขาทำตามความฝันเด็กไม่ได้เขาจะรู้สึกว่าเขาผิดก็พี่ผมคิวตี้ผมรู้สึกว่าผมให้มีเวลาให้น้องบอกเฮ้ยอย่าไปคิดมากเราก็ทำดีที่สุดแล้วเลยแต่เขาเป็นคนจริงจังซึ่งป๊อปนี่แบบพี่แฮปปี้กับเขามากเลยนะเขาเป็นคนน่ารักเลยแล้วเขาก็มีความสนุกแล้วเขาก็พอดีเขาก็เข้ากับพี่คิมได้ดีแล้วก็คนไทยชอบแนวเงี้ยชอบไบรออดิชั่นที่มีการแบบหยอกเยาใช้ประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะก็ต้องเวลาหาโค้ชก็ต้องหาคนที่ค่อนข้างคุยเก่งพอสมควรจนสุดท้ายมาเปลี่ยน2คนก็คือได้พี่จ่ายกับพี่โอ๊ตเข้ามาอันนั้นคือในเรื่องของ age เรื่องของวัยพอ10 ปีแล้วอยากเปลี่ยนภาพอยากได้ลุคอยากได้เพลงเด็กรุ่นใหม่แต่พี่โอ๊ตกับพี่จ่ายนี่ก็รับมือพี่ก้องกับพี่คิมได้ดีนะดีมากนี่เขาชอบกันมากปีหน้าก็เลยยังอยากให้เขากลับมากันนะแต่ก็เดี๋ยวขอดูถ้ามีโอกาสได้ทำอยากลองอะไรใหม่ๆเราก็มองหลายส่วนแหละว่าเราจะมองแบบไหนโดยอยู่ที่โค้ชด้วยบางทีอย่างโจ้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่ผมอิ่มแล้วว่ะผม10 ปีแล้วผมเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโจ้ก็ชอบโจ้นะโจยี่เป็นอะไรที่โค้ชที่ครีเอทีฟมากๆอ่ะอินมากผมว่าพี่โจ้เขาเป็นไอคอนิกแล้วก็เป็นแบบใช่เรื่องคิดโชว์ครีเอทีฟที่เขาสูงเอนเตอร์เทนดีโจ้แต่ตอนนี้อย่างว่าตอนนี้ผมไปเลี้ยงลูกแล้วอะไรเงี้ยแต่โจ้นี่คิดว่าแฟนคลับ The Voice อ่ะรักเขาเยอะมากเขาก็เป็นคนที่ทำแชมป์ได้เยอะเหมือนกันแล้วโจ้มันก็เป็นหน้าตาของ The Voice อ่ะครับใช่ไหมคะในแง่ของโค้ชใช่ก็ลองดูค่ะเดี๋ยวขอคุยกันว่าปีหน้าจะยังไงดีขอปิดเป็นความลับถ้ามีโอกาสทำนะ The Voice Pride นี่คืออายุ17เองเหรอครับแชมป์17เองตลกมากเลยอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดสำหรับพี่มากเลยพวกตัวแรงตัวเจ๋งตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านเว้ยสุดท้ายคนไทยก็ชอบความเรียลอันนี้เป็นสิ่งที่เรียลคือยังไงครับเรียลคือสุดท้ายเรื่องเสียงเป็นหลักเลยไม่ใช่เป็นคาแรคเตอร์ไม่ใช่โชว์ไม่ใช่แบบโปรไฟล์ไม่ต้องโชว์เยอะๆคือตอนทำ The Voice อ่ะเขาเรียกว่าอะไรพอทำ The Voice พายพี่ก็กะได้ตัวพ่อตัวแม่แบบเนาะพวกแบบว่าตัวแซบตัวจี๊ดอารมณ์เหมือนแบบมีพี่เพียวเป็น reference มีอะไรอย่างนั้นใช่แล้วจะเจอพวกอภินิหารพวกคนเพราะคนที่มาแข่งจริงนี่อภินิหารทุกคนมีตัวเป็นแบบ Avenger ทุกคน
แต่พอตอนชนะตอนจบอะคนชนะดันกลายเป็นคนที่ทำให้พี่ตักกะทางเนื้อนะให้พี่เรียลไลซ์เลยว่าสุดท้ายรายการ The Voice อะมันคือเสียงจริงว่ะไม่ต้องมีอะไรเลยมันคือแค่นั้นเลยเล่าความแตกต่างนิดเดียวตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะไอ้ตรงเวลาพี่ทำ The Voice แล้วพี่มาเปลี่ยนทำ The Voice Pride เนี่ยเพราะว่าพี่อยากได้ความแตกต่างโดยที่ว่าไม่ใช่แค่เสียงพี่อยากได้โชว์พี่อยากได้ความแซ่บเพราะ The Voice Pride มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจริตมันจะเยอะกว่าใช่คือประเด็นที่ทำ The Voice Pride เพราะว่ามีแค่ 2-3 เหตุผลเลยว่าทำ The Voice มีขายเสียงอยู่แล้วล่ะแต่ในทุกซีซั่นของ The Voice ของ The Voice ปกติเนี่ยเราก็จะมีแบบ LGBTQ เนี่ยคน2คนได้อย่างมากไม่ได้เยอะไปกว่านั้นด้วยความหลากหลายของคนเข้าแข่งขันแล้วเวลาพอ The Voice ปกติเนี่ยเราต้องมีความ variety เนาะมีผู้ชายลูกถุงผู้ชายป๊อปผู้ชาย R&B อายุเท่านี้30-40อัพหรือเด็กๆมันคือ variety ที่พี่ต้องจัดเป็น grouping เนาะแล้วพี่ก็ในทุกๆปีเนี่ยพี่ก็จะมีแบบ LGBTQ อ่ะอย่างมากก็ได้3คน2คน3คนอย่างมากทอม1แบบเป็นพวกสาวประเภท2-1แค่นั้นแต่พอตอนหลังตั้งแต่พอทำ The Voice ไปสัก10กับ10 ปีละโหคนกลุ่มเนี้ยจริงๆมันมีดีเยอะมากแต่พี่ต้องคัดออกแต่มันก็มีกระแสผมจำได้ถูกไหมตอนที่พี่โอทำ The Voice Pride ขึ้นมาก็จะมีแบบเหมือนคนดูเขาก็จะแบบใช่ทำไมจะต้องมาแบ่งเป็น Pride ไหนคุณบอกว่าคุณไม่แบ่งแยกแต่ทำไมถึงจะมาแบ่งแยกแต่เพราะว่าด้วยเหตุผลหลักๆของเราที่ทำ The Voice Pride เพราะว่ามันเป็นกรณีนี้แหละความสามารถของคนกลุ่มเนี้ยมันเยอะมากแล้วมีเยอะมันน่าจะมีอะไรมากกว่าแค่เสียงใช่แล้วเขามีตัวตนที่ค่อนข้างชัดมีความสามารถเยอะแต่ในแต่ละซีซั่นมีข้อจำกัดได้แค่ 2-3 คนอย่างที่บอกแล้วมีทอมเยอะมากก็ไม่ได้เนาะเราต้องแบ่งแยกให้มันให้บาลานซ์ใช่แต่พอแล้วก็เลยถึงจัด The Voice Pride ขึ้นมาไงว่ากลุ่มนี้อยากให้บริหารพวก Avenger ทั้งหลายเนี่ยมาแข่งในรายการแล้วซึ่งความสุขของมันความสนุกของมันก็คือเขาเยอะตั้งแต่ Day 1 อ่ะ by audition นี่คือโอ้โหแบบมากันแบบขนชุดกันมาแบบตั้งแต่ by audition ปกติ by audition เราจะเริ่มจาก no one ก่อนเนาะแล้วค่อยๆ build ค่อยๆ build ค่อยๆ build แต่พอ The Voice Pride เนี่ยถ้าได้ดูนะถ้าเกิดคุณเอได้ดูเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ by audition กูไม่รู้จะทำอะไรละพอ back battle นี่ก็มาเต็มกันทุกๆรอบเป็นอย่างนี้หมดแล้วยิ่ง final ก็สุดเรายังบอกโอ้ยพอ final คนที่เข้าไปนี่ตัวจี๊ดทุกคนแต่ก็จะมีคนเดียวที่เป็น real voice ซึ่งอันนั้นอยู่ทีมของเบนชลาทิศซึ่งเบนบอกพี่ผมชอบมากผมหนูอยากได้คนนี้บอกเอาเลยได้หมดแล้วคือตัวตนชัดตรงที่ว่าเขามีอย่างเสียงอย่างเดียวเลยนะแต่อย่างอื่นเขาแค่แบบ simple มาก simple มากๆแล้วก็โชว์ก็ simple ขายแต่ voice อย่างเดียวเสียงอย่างเดียวเลือกเสียงเดียวสุดท้ายเป็นแชมป์เข้าใจละ The Voice เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะว่ะสุดท้ายจริงๆแสดงว่า The Voice Pride เนี่ยคือ direction กับภาพที่พี่โอมองตอนแรกเนี่ยตอนจบแชมป์เนี่ยมันจะไม่ใช่ภาพนี้ไม่ใช่ภาพนี้ไม่ใช่ก็เหมือนเพียวใครมารู้สึกว่าเหมือนเพียวเหมือนแบบคนช่วยโชว์เจ๋งเพราะว่าคนที่เป็น LGBTQ เขาเสียงเขาดีมากด้วยแล้วเขาโชว์ดีมากด้วยอ่ะทุกอย่างมันชัดไงแล้วแต่พอมาปุ๊บแต่ถามว่าผิดหวังไม่มีผิดหวังนะเพราะสุดท้ายมันคือเสียงอ่ะแล้วมันก็คือกระแสนิยมเนาะมหาชนในการโหวตเนาะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ทุกคนยังชอบเรื่องเสียงอยู่ดีในเพจของ The Voice ก็ลงว่าคืออันนี้คนอายุ17คนแรกของโลกเลยเหรอใช่หมายถึงว่า The Voice ทั่วโลกเนี่ยคืออย่างนี้ใช่เพราะนี่มันคือเป็น The Voice Pride ที่ไม่เคยมีใครทำไม่คือมีประเทศไหนทำประเทศอะไรประเทศแรกทำเวอร์ชันที่เป็น The Voice Pride ประเทศแรกในโลกไม่เคยมีนะคะนั่นคือเป็นสิ่งที่เราขอทางเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เป็น ITV ครับเขามี The Voice Kids The Voice Senior จะเป็นแบบdemographic ของคนมากกว่าถูกป่ะเป็นแค่รุ่นเป็นซีเนียร์เป็นteenager เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยเป็น category ที่แบ่งเป็นเรื่องของ pride ตอนแรกพี่แบบคุยกับเขาตั้งแต่ว่าเราอยากทำ The Voice LGBTQ ครับเพราะว่าอย่างที่แบบเป็นไอเดียเพราะว่ามันประเทศไทยกำลังฉลองสมรสเท่าเทียมก็เลยอยากทำเพราะว่าพี่มองอย่างนี้พี่ทำ The Voice มาเป็น10 กว่าปีเนาะมันน่าเบื่อเหมือนกันเพราะว่าด้วยคนก็บอกโหรายการแม่ง10 ปีแล้วขายเลยว่ารายการเดิมๆโค้ดหน้าเดิมๆพี่ก็เลยมองในแง่ของคนทำมาร์เก็ตติ้งอ่ะก็มองว่าอยากทำ The Voice ให้มันเป็นแบรนดิ้งพอแบรนดิ้งปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการแตกยอดแตกแคตตากรีออกมาเราก็เลยรู้สึกอยากรีเฟรชมานิดนึงทำเป็นอีเวนต์ขึ้นมาว่าก็เลยทำเป็น The Voice Pride เพราะว่ามันประสบกับการที่ว่าเราเป็นแบบมีสมรสเท่าเทียมใช่ไหมเราก็เลยเฮ้ยลองทำ The Voice Pride พี่ก็ขอเข้ามาเกือบ2 ปีนะก่อนที่จะประกาศด้วยนะเป็นตอนนั้นมีการสู้กันว่าจะมีทั้งนี้พี่กลับมาทำ The Voice All Stars เสร็จแล้วก็มา The Voice 2024เสร็จแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอาไงดีว่ามันต้องหากิมมิคให้มันรู้สึก
fresh up branding ของคำว่า The Voice หน่อยก็เลยทำเป็นเรื่องของ The Voice Pride ขึ้นมาลำพัง The Voice ที่มันเป็นฟอร์แมตเดิมของมันเอาไม่อยู่เหรอครับอันนี้ถามในมุมพี่โอนะถามโอนะมันมีแฟนแน่ๆโอเชื่อว่า The Voice เนี่ยมันมีแฟนที่มีคนที่รอดูอยู่ครับถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่ได้ประมาณนึงเพราะสุดท้ายแล้วแฟนเบสมันมีแต่ตอนนี้อย่างที่เอเห็นอะรายการทีวีมันเนาะมันถึงกระแสที่มันกำลังดาวเนาะสำหรับพี่เนี่ยที่อยากเปลี่ยนแบรนด์ด้วยทำแบรนดิ้งใหม่ด้วยมีหลักๆเหตุผลก็คือเรื่องของสปอนเซอร์ชิพพอแมทหลักมันเปลี่ยนอะไรได้ไม่ได้อะคนก็ต้องดูแบบเนี้ยถามว่าเขาเบื่อไหมตอนแรกเคยคิดนะว่าขอเล่าย้อนนิดเดียวได้ครับตอนจบ The Voice ซีซั่น8แล้วตอนนั้นก็เจอโควิดครับแล้วก็บริษัทก็ปิดบริษัทที่ทำเมื่อก่อนทำกับนายด้วยกันอะไรเงี้ยก็แตกกันไปแล้วก็ไม่ได้ทำละแล้วก็คิดว่าเราทำลายทุกอย่างทิ้งหมดแล้วนะเหลือเก้าอี้ไว้4ตัวยังไม่ทำลายกับโกดังทิ้งหมดแล้วเพราะมันผ่านโควิดมาสัก3 ปีกว่าใช่แล้วพอดีไปเจอไปพรีเซนต์งานก็พี่ก็ยังบริษัทพี่แตกหมดละเหลือพี่คนเดียวแล้วก็พี่ก็เลยมีน้องๆอยู่ก็งั้นเราทำรายการทีวีทำรายการใหม่ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับคิดขึ้นมาเป็นรายการเพลงเป็นรายการแบบวาไรตี้เราไม่อยากทิ้งก็ไปมีโอกาสไปเจอพี่บอยตัวคนเกียรติช่องวันแล้วแกบอกคุณโหกลับมาทำ The Voice สิเดี๋ยวผมให้เวลาวันอาทิตย์ 18:00 นเอาสิวะแม่จุดประกายกูเลย 18:00 นไฟกูกำลังจะมอดอยู่แล้วติดเลยคือคิดเลยโอ้ยอยากทำว่ะตายหาแล้วทำไงดีวะเราคนเดียวนะอ้อมไงอยากทำแต่พอได้ยินมาอาทิตย์เพราะว่า The Voice พี่พูดเลยเป็นรายการที่สร้างเวลาวันอาทิตย์ตอนเย็นตอน 18:00 นเป็นเวลาครอบครัวใช่มันเราสร้างมาแบบ 4-5 ปีจนประมาณรู้สึกซีซั่น6เราอยู่ช่อง3เสร็จแล้วก็ด้วยสถานการณ์นะคะการเปลี่ยนแปลงทุกหลายอย่างเราก็เปลี่ยนไปอยู่ PPTV เราไปอยู่วันจันทร์ 20:00 นซึ่งไม่ใช่เวลาเราละมันพิสูจน์ได้ละว่ามันไม่ใช่เวลาเรายังไงเราต้องเวลาวันอาทิตย์แล้วพอพี่บอยบอกเอาว่ากัดฟันหาทุนหาคนนักลงทุนทำเองหาแบบประกอบทีมเองใหม่เอาทีมเก่านี่แหละช่วยกันแบบกลับมาทำแล้วก็พยายาม manage cost ให้มันรู้สึกว่าเข้ากับสถานการณ์ในตอนนั้นพอกลับมาทำพี่บอยกลับมาทำอะไรเงี้ยก็เรากลับมาทำก็เราทำ The Voice All Star ดีกว่าเพื่อให้รู้สึกว่ามัน refresh หน่อยเอาตัวพ่อตัวแม่มารวมตัวกันก็มีคนบอกว่าเฮ้ยใครจะดูไปขายลูกค้าก็โอ้ย The Voice มัน10 ปีแล้วคุณโอจะขายทำไมใครจะซื้อสปอนเซอร์แล้วใครจะดูยิ่งจะทำ The Voice All Star คนก็จำเสียงได้อยู่แล้วอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยขายของไปเนี่ยน้ำตาไหลร่วงโดนแบบโหลูกดาวสุดๆอ่ะถอดใจเลยนะวันนั้นตอนช่วงนั้นถอดใจแล้วแบบโหหายากแล้วแหละไม่น่าจะหรอกตอนนั้นแบบเครียดสุดๆแล้วอ่ะแบบนักลงทุนก็ยังไม่มีตายแล้วสปอนเซอร์พอไปขายตามเอเจนซี่เขาก็แบบพูดอย่างนี้เลยพรีเซนต์ตอนนั้นออนไลน์เนาะเพราะว่าช่วงโควิดแล้วเราก็ยังพรีเซนต์เราขายงานขายไปโอ้โหแล้วคนฟังเนี่ยคนห้องเขาเป็น AE ทั้งหลายเนี่ยทุกคนปิดกล้องหมดคนไทยเขาไม่ชอบเปิดกล้องแต่มีดิฉันนี่แหละค่ะพูดกับหน้ากล้องพูดไปสุดท้ายเจอแบบนี้เราก็ทำตาแบบปิดการขายวันนั้นนั่งร้องไห้เลยโอ้ไม่รอดว่ะทำไมขนาดนี้แต่ว่าก็เอากลับมาเป็นตัวพลังในการฮึดสู้นะว่าเอาวะกูต้องทำให้ได้เว้ยห้ามดูถูกไว้ไงกูต้องทำให้รายการมันรอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทำ The Voice มาตอนนั้นก็ทำคอร์สให้มันลงมาหน่อยให้มันพอไหวหาวิธีจัดการถามว่า success ไหมโคตร success เลยพอเป็น The Voice เอาซาบผมเลิฟมากผมชอบใช่ไหมคะเลิฟมากถูกป่ะเราในฐานะคนดูนะมันคือตัวพ่อตัวแม่มันคือตัว Avenger จริงๆถูกป่ะ Avenger ที่แบบโหเก่งทัชชยะทุกคนมาแบบแข่งกันหมดมันเหมือนเราดู Marvel อ่ะครับมันเหมือนเราดู Marvel เราดู Spider-Man ดู Iron Man ดูโน่นนี่นั่นแล้วพอเราเจอ Avenger อ่ะเราก็แบบเชี่ยอะไรเงี้ยถูกไหมแล้วก็คิดว่าอันนั้นคือแค่โคตรภูมิใจแล้วว่าเห็นไหมกูคิดไม่ผิดแล้วตอนที่พี่โอบอกเมื่อกี้ว่าพอนั่งแบบ present meeting กับทางเราเอเจนซี่แล้วเขาบอกว่ามันโน่นนี่นะแล้วทำไมอยู่ๆมันมีจังหวะไหนที่มันเปิดแสงสว่างครับหมายถึงว่าไม่ก็คือเราสู้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยพอดีได้นักลงทุนที่ทางทีมที่เป็นทางคุณแพนบีทางพินบีมาช่วยร่วมลงทุนด้วยทำอะไรแล้วก็แบบมีสื่อแล้วก็ได้เอาจริงๆแต่ Voice All Star เนี่ยก็คือได้นักลงทุนที่ผู้ร่วมทุนค่อนข้างที่แบบโชคดีมากเลยได้ทางแพนบีมาเนี่ยคือได้แบบมีเดียถ้าสังเกตได้คือมีเดียทั่วประเทศทั่วกรุงเทพเห็นบิลบอร์ดแบบเยอะมากซึ่งอันนั้นโอ้ว่าช่วยมากได้มากๆเรื่องเอาโพม
แล้วก็คนก็มีกระแสสุดท้ายก็กลับมาแล้วพอตอนแรกที่ตัดออกมาโหมันตึงมากมันจึ้งมากทุกคนมีเพียวมีแบบเก่งทัชยะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วสนุกอ่ะแล้วโค้ชก็มันเอนจอยกันแบบว่ากลับมาแบบฟีลลิ่งมันได้มันก็เลยถึงจุดพุได้แล้วก็เริ่มขายไปเรื่อยๆถามว่ากำไรไหมไม่ได้กำไรแต่ก็ไม่ได้ขาดทุนก็ยังพอไหวตอนทำ The Voice All Star นั่นคือความประทับใจที่สุดของชีวิตเลยตอนแรกอย่างที่บอกว่าคิดมาแล้วก็แบบทุกคนจะทำเลยมันไม่เวิร์กหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือศิลปินบางคนอ่ะมันยังเขาเป็นเพื่อนโอที่ใน Facebook เนาะแล้วพอเห็นช่วงโควิดอ่ะไม่มีงานเลยอ่ะไปขายขนมจีนมั่งไปขายอะไรบ้างเพราะงานไม่มีแล้วเราก็เห็นอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วน้องมันต้องกลับมาเกิดดีวะแบบอย่างน้อยเขาจะได้มีเรามองพื้นที่ว่า The Voice เป็นรายการที่เป็นให้พื้นที่ในการโปรโมตตัวเองให้พื้นที่ตัวเองในการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างตัวเองสร้างอาชีพสร้างรายได้ซึ่งแบบพอ The Voice All Star ทำออกมาโอ้แบบตอนจบอ่ะน้ำตาไหลเลยนะดีใจว่ะเพียวอย่างเงี้ยเพียวบอกพี่ตอนนั้นน่ะหนูแบบหนูยังไม่มีเงินเลยอ่ะเงินแทบจะไม่มีเลยอ่ะแต่ทุกวันนี้โหรวยกว่ากูอีกเพียวร้องเพลงหนึ่งนี่ก็น่าจะมากกว่าเพียวพี่ขอตังค์มากเลยเพียว พูดถึงแบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบอีกความภูมิใจหนึ่งที่ทำรายการนี้ออกมาพอหลังจาก All Star เนี่ยพี่โอก็กลับมาทำใน2024ใช่ไหมครับใช่แต่พอ2024เนี่ยอันเนี้ยเริ่มกลับมาสู่ผมใช้คำว่าเป็น Master Format ใช่เป็นเวอร์ชันปกติแต่โอมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าโอเปลี่ยนโค้ชมีโอ๊ตเข้ามามีจ่ายเข้ามาใช่อันนั้นคือเป็นกิมมิคที่มองว่า10 ปีเนาะอย่างที่บอกมีอย่างน้อยอย่างที่บอกอันนี้โอก็บอกไปแล้วว่าไงโอต้องมีตัวพ่อตัวแม่คือพี่คิมกับพี่ก้องนี่คือพ่อกับแม่ในรายการเนาะคู่จิ้นในรายการคู่จิ้นทั้งคู่จิ้นทั้งคู่กลับใช่ซึ่งคนเนี้ยคือจริงๆปกติแล้วอย่างนี้ก่อนโดยฟอร์แมตของรายการที่เมืองนอกอะค่ะทาง ITV เขาไม่ได้อนุญาตให้เราเปลี่ยนทีเดียว4 คนเราจะเปลี่ยนต้องคอยเปลี่ยนสลับไปมีต้องอย่างน้อยต้องมีคนเก่าเขาไม่อนุญาตให้เราเปลี่ยนแบบฟุ๊บ4 คนเลยนอกจากแบบอย่างเช่น The Voice Pride เนี่ยมันเป็นฟอร์แมตใหม่ไม่เป็นไรอันนั้นได้ไม่มีปัญหาอยู่ก็เปลี่ยนคนได้ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิด The Voice ปกติเนี่ยอย่างน้อยโอก็ต้องมีเพราะฉะนั้นโอก็เลยมองว่าเฮ้ยโอต้องหาคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าถ้าคุณเอทำรายการเพลงมาตลอดคุณเออยู่แล้วว่าเวของการร้องเพลงเราเนี่ยของเด็กสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีโค้ชที่เข้ากับทุกยุคสมัยกับเด็กสมัยเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลงทางเพลงแบบสไตล์ของจ๋าอย่างเงี้ยถูกไหมเป็นแนวที่กำลังมาส่วนโอ๊ตก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เวลาคุยกับเด็กแล้วเข้าใจคุยแล้วรู้เรื่องแต่ไม่ใช่ไม่หมายว่าพี่ก้องกับพี่คิมพูดไม่รู้เรื่องนะแกพูดได้แต่อย่างน้อยมันต้องมีการบาลานซ์เพราะว่าคนเข้าแข่งขันของ The Voice ใหญ่อะมันหลากหลายแล้วมันเริ่มตั้งแต่อายุตั้งแต่15 16จนถึงแบบ70อะไรเงี้ยเราค่อนข้างเปิดกว้างอยู่แล้วมันค่อนข้างพี่โอวางโพสิชันของโค้ชยังไงครับหมายถึงว่าโอเคคีปพี่ก้องกับพี่คิมไว้เพราะว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่แต่ว่าในโพสิชันของความเป็นโค้ชเรามองด้านเทคนิคอลหรือเราวางใดๆไว้บ้างยังไงบ้างฮะโอก็ยังวางเป็นชอนล่าของมิวสิกเหมือนดีเป็นชอนของมิวสิกอยู่ดีที่ว่าพี่ก้องก็ยังเป็นพ็อปเขาก็ยังเป็นร็อกครับแล้วก็มีเรื่องของดนตรีเข้ามาเยอะพี่คิมก็เป็นดีว่าส่วนของจ่ายก็คือตัวแทนเด็กรุ่นใหม่เพราะแนวเพลงอยู่นี้มันเปลี่ยนผมไม่แน่ใจของแนวเพลงของจ่ายก็ประมาณดูเป็นแนวร่วมสมัยนี้ซึ่งเป็นเด็กแนวเพลงแบบนี้เยอะมากที่เข้ามาแข่งส่วนโอ๊ตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยโอ๊ตคือเป็น R&B เป็นป๊อปเป็นแบบแนวที่แนวร้องแบบแล้วจริงๆถ้าเกิดแบบเรารู้จักเรื่องของแบบbackground story ของพี่โอ๊ตเนี่ยพี่โอ๊ตทำงานเบื้องหลังเรื่องของดนตรีเรื่องร้องเพลงมาเยอะมากสุดมากตอนแรกอ่ะที่โอ๊ตเลือกอ่ะโอ๊ตมองว่าเราต้องศึกษาโค้ชก่อนคือโค้ชจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องจริงๆเรื่องไม่เดาเลยนะเรื่องการร้องอ่ะโค้ชมีสกิลในการร้องโคตรดีแล้วโอ๊ตก็อยู่เบื้องหลังเยอะแต่เพียงแต่ว่าด้วยภาพลักษณ์ที่ออกสื่อเนาะกลายเป็นพิธีกรซะส่วนใหญ่แต่โอ๊ตเชื่อว่าเขาทำได้แล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีทั้งโอ๊ตทั้งจ่ายออกมาปี2024เนี่ยเป็นคอมบิเนชันที่โคตรดีตอน The Voice 2024มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมตาม The Voice อยู่แล้วคือต้องบอกผมก็ตามผมเชื่อว่าทุกคนตามอยู่แล้วทุกซีซั่นหลังจากกลับมาพี่โอมีกระแสแต่ละปีเอาจริงๆนะเป็นรายการที่พูดได้เลยบอกคุณเอเลยว่าไม่เคยสร้างดราม่านะแต่มันมาเองมันมาด้วยที่แบบเราไม่เคยเตรียมนะทุกคนบอกเฮ้ยแม่งโค้ชแม่งเตรียมโค้ชแม่งเลือกมาแล้วคิดในใจมึงมาดูตอนถ่ายรายการกับกูไหมเดี๋ยวผมจะชวนคนดูจับผิดเราจับผิดพี่โอกันระหว่างทางไม่แต่ไอ้2024เนี่ยผมจำได้คือโอเคในฐานะที่
เป็นคนทำรายการเพลงเหมือนกันพอจะเข้าใจบ้างแต่ว่าอยากถามจากพี่โอว่าตอนที่มันมีดราม่าว่า The Voice 2024ไม่มีเพลงสากลอุ๊ยตายแล้ว อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอุ๊ยตอบไปหลายที่แล้วเดี๋ยวต้องตอบอีกรอบแล้วกันคือโอเคเข้าใจน่าจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์แหละถูกไหมครับแต่ว่าพอเราเป็น The Voice ที่เราเป็นเครียดเหมือนกันเราเป็น global format อ่ะโอ้โหนั่นเครียดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมติได้ดู The Voice Pride เนี่ยเหมือนเก็บกดนะกูใส่แต่ The Voice ใส่ไปอย่างเดียวเลยแบบ international อย่างเดียวเลยเกิดอะไรขึ้นครับแล้วแก้ยังไงแล้วทำไมมันถึงกลับมาเอามาใช้ได้ใน Pride คืออย่างนี้สมัยก่อนน่ะเรามีองค์กรจัดเก็บเนาะซึ่ง MPC หรือว่าตัวอะไรนะ Phonorize ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแต่ก่อนเนี่ยเพลงอินเตอร์อ่ะเอาจริงๆนะเราขอจากทางค่ายเพลงได้ Warner Music Universal ซึ่งแต่ก่อนอยู่ Warner เนี่ยเขาเป็น Marketing Director เซ็นประจำเลยรายการไหนจะใช้ ใช้เพลงกูได้มีปัญหาเซ็นให้เพราะว่าการจัดเก็บลิขสิทธิ์สมัยนั้นมันยังไม่ได้แพร่หลายแล้วยังไม่ได้มีออนไลน์ที่สามารถฝรั่งพอเราลงไปแป๊บเดียวฝรั่งโทรมาใช้เพลงไอนะอยู่ต้องจ่ายตังค์ไอนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีแต่สมัยเนี้ยเขาหารายได้โดยที่การเขานั่งดูอินเทอร์เน็ตทุกวันแหละว่าประเทศไหนใช้เพลงกูบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลำบากมากเพราะฉะนั้นกระบวนการในการขอลิขสิทธิ์ไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยโอจะใช้เพลงอะไรก็ส่งไปที่โฟนไลฟ์เขาก็โอเคแล้วก็เหมาราคามาในราคา XX บาท 40,000 บาทจ่ายมาเลยทุกเพลงเราก็ง่ายเราก็จะคอนโทรลได้แล้วเราก็ขอเขาคนเดียวก็จบเขาเป็นเรื่องของการ mechanical การเผยแผ่อย่างเดียวแบบเราสิทธิ์ทำซ้ำเราไม่ได้ขอสมัยก่อนนะมันคือเขาขอให้ที่ทีเดียวไม่ต้องจบในราคาเรทเดียวแต่พอหลังจากโควิดมาด้วยออนไลน์มันแบบแพร่หลายทุกคนเห็นกันหมดเนี่ยการขอลิขสิทธิ์เพลงมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วมันต้องขอถึงต้นตอของเขาโอจะขอเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยเพลงนี้ลิขสิทธิ์เพลงเอาเลสเซว่าเลดี้กาก้าแล้วกันอยู่ Universal ใช่ปะสมัยก่อนโอส่งไปที่ Marketing Director ที่ Universal ก็เซ็นที่ชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ได้โอต้องส่งไปที่เซ็นที่Universal Publishing ก่อนบางทีกาก้าเพลงเนี้ยโอ้โนไม่ใช่กาก้าเขียนคนเดียวนะมันมีโปรดิวเซอร์อีก3คนเขียนซึ่งคนเนี้ยอยู่ Warner Chappell คนนี้อยู่ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดหนึ่งเพลงเนี่ยคนเขียนลิขสิทธิ์เพลงที่โอต้องขอบางที 3-5 คนไม่ได้คนเดียวแล้วถือสิทธิ์คนนี้คนเดียว Universal ถือแค่ประมาณ 50% นะแต่อีก 30-10% กับ 5% มันอีกต้องหลายรอบแล้วต้องไปหาแต่บางที Universal ก็จะหาให้ก่อนโอเคมันมีเท่านี้นะก็จะลองเคลียร์ให้ซึ่งในการขอแต่ละครั้งไม่เหมือนเดิมเลยแล้วเวลาการทำก่อนจะถ่าย by audition เราก็ต้องเลือกเพลงให้แต่ละคนผมอยากร้องเพลงนี้นะสุบแล้วเชื่อไหมว่าโอ้ขอลิขสิทธิ์เพลงไปในสมัยเนี้ยขอไปที่ต้นสังกัดประมาณ3 เดือนยังไม่ได้เลยถ่ายจนจะถ่ายอยู่แล้วขณะเราทำงานก่อนล่วงหน้านะก็ขอไม่ได้ตอนทำที่ The Voice 2024เนี่ยทำให้ผมต้องใช้เวลาเพราะเราไม่เคยทำเราก็รอจนสุดท้ายไม่ได้ว่าไม่อยากเสี่ยงเพราะจริงๆถ้าเกิดคุณเอเคยไปเห็นรายการหลายช่องเหมือนกันนะที่โดนฟ้องเจอลิขสิทธิ์ฟ้องเนี่ยโหประมาณแพงมากประมาณเป็นล้านใช่ 200,000 เหรียญอะไรอย่างนี้เลยเราก็ไม่อยากเสี่ยงใช่ไหมด้วยต้นทุนเราก็จำกัดเนาะเราก็ต้องแบบพยายามจะต้องแบบคอนโทรลเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นในปี 2024 โอก็เลยไม่ได้มีเพลงอินเตอร์เยอะพยายามแบบลองปรับดูแล้วให้มันรู้สึกเป็นเพลงไทยเราก็น่าจะใช้ได้แต่เข้าใจพอเราทำเองเอาจริงอุดคือเองนะเพราะโอว่าโตจากค่ายเพลงอินเตอร์เนาะโอทำ Warner Music มาก่อนเพราะฉะนั้นเราเพลงอินเตอร์เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดพอไม่มีปุ๊บเราก็รู้สึกกระดากเหมือนกันแหละว่ามันขาดจริงๆเหมือนอาหารมันไม่ครบเมนูมันไม่ครบนะใช่แล้วแบบจริงๆเด็กมันก็มีความสามารถเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็พยายามกัดฟันแหละเพราะไม่อยากให้ต้นทุนมันเกินแล้วอีกอันหนึ่งก็สิ่งที่กลัวมากๆคือเรื่องการฟ้องลิขสิทธิ์มันไม่เหมือนสมัยก่อนโอ้ก็ต้องคอนโทรลสิเราก็ไม่อยากผิดลิขสิทธิ์โดยการใช้เพลงไปก่อนซึ่งถามว่าเราเคยมีนะประเภทที่ว่าเราท้องเพลงไปแล้วไม่ให้ใช้โอ้โหนรกเหมือนกันนะไม่รู้จะถ่ายใหม่ยังไงจะทำยังไงซึ่งเราเคยมีประสบการณ์พวกนี้โอ้ค่อนข้างเลยต้องค่อนข้างกลัวนิดนึงเพราะฉะนั้นปี 2024 ก็เลยยอมรับว่าขออภัยจริงๆในช่วงบ่ายออดิชั่นเนี่ยเราขอนะแล้วมันไม่ได้พอไม่ได้ก็ไม่กล้าร้องละแสดงว่าวิธีการมันก็ถูกเปลี่ยนหมายถึงว่าเดิมทีพี่โอมันจะมีเอาง่ายๆคิดกันง่ายๆมีเอเจนต์1เจ้าเราเขียนไปทั้งหมดซีซั่นนี้จะใช้อะไรบ้างปังปุ๊บจ่ายเงิน1ก้อนจบประมาณนั้นประมาณก็ได้ก็มีคนให้เป็นคนเหมาดูแลเราทั้งหมดแหละแต่กลายเป็นว่าพอพี่โอจะทำปี 2024 1ต้องเป็นรายเพลงใช่2ในเพลงนั้นต้องขอทุกส่วนถูกต้องได้ approve ทุกส่วนและต้องไปหาที่บริษัทแม่ด้วยใช่แล้วตอนนี้คือที่ประเทศไทยเนี่ย
คนที่ดูอย่าง MPC มั้งก็จะดูลิขสิทธิ์แค่ออนไลน์อย่างเดียวแล้วเหมือนกับแค่เผยแพร่อย่างเดียวแต่การทำซ้ำเนี่ยโอ้ต้องไปขอนักเขียนเพลงในการอนุญาตทำซ้ำซึ่งบางคนเนี่ยเชื่อไหมคุณเอตอนทำ The Voice Pride อ่ะโอ้โหล้อยังไงก็ไม่ให้ยังไงไม่มีสิทธิ์แตะแล้วถึงสุดท้ายเราขอแต่ก็ขอแค่ออกอากาศครั้งเดียวนะแล้วมีบางคนไปทำตัดต่อคลิปออกนะแล้วก็โดนฟ้องเหมือนกันก็โดนเนี่ยก็ต้องโดนแบบกับขอเราก็ต้องทำเงินจ่ายเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพราะเขาไงเขาไม่ให้ออกหมายถึงว่าให้ออกอากาศบนทีวีใช่เราขอแค่ว่าขอครั้งเดียวเพราะเราทำอะไรไม่ได้แล้วขอออกทีวีอย่างเดียวแสดงว่าบนออนไลน์จะไม่มีคลิปเพลงสากลไม่ต้องไม่มีแล้วก็ออกครั้งเดียวซึ่งเขาก็โอเคแล้วก็ Netflix ก็ห้ามแล้วก็ตัดออกจาก Netflix เพราะไม่สามารถมีใน Netflix ได้เพราะว่าเพลงเขาไม่ให้แต่เราร้องไปแล้วอะเราทำอะไรไม่ได้อะแต่ตอนนั้นเราก็ยอมอย่าง The Voice Pride ด้วยคนที่มาแข่งเขาอยากร้องเพลงแบบเนี้ยเราก็ต้องให้เราก็ยอมทำซึ่งแบบสุดท้ายเราก็โดนเหมือนกันว่าเนี่ย The Voice Pride เราก็มีซึ่งเอาจริงนะจนจบตอนเนี้ยบางเพลงอะยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย ยังค้างเงินเขาอยู่เลยแล้วเอาพี่โออันนี้ขอเป็นความรู้หน่อยครับสมมติว่า The Voice Pride เนี่ยสมมติเป็นเพลงสากลเราอะทำตามกฎเงื่อนไขทุกอย่างแต่เหมือนพี่โอบอกสมมติมีคนดูดวันที่มันไลฟ์ออนแอร์ไปแล้วไปลงในช่องทางโซเชียลมีเดียคนโดนคือใครอะเราแน่นอนไม่เกี่ยวกับเขาเลยเราแน่นอนเราเป็นคนทำเพลงเขาก็วิ่งหา exit แล้วเราจะคอนโทรลยังไงในเมื่อก็ฉันมันไม่ได้อยู่ใน channel ฉันตอนแรกโอคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่สุดท้ายฝรั่งเขาไม่ยอมอยู่แล้วเขาบอกว่าในเมื่อมันออกช่องอยู่ยังไงอยู่ก็ต้องแบบเราก็ต้องไปหาต้นตอแล้วก็พยายามให้ขอเขา take down ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สุดท้ายอ่ะเราก็ยอมจ่ายตังค์ก็โอเคงั้นอยู่มี penalty มาไหมแล้วก็ต่อรองเรื่องราคากันโหให้ตายขนาดนี้ไม่ไหวหรอกยูไม่มีตังค์หรอกเพราะเพลงหนึ่ง5,000 เหรียญนะไม่ได้น้อยนะครับแล้วแบบบางเพลงต่ออาจจะแบบสนิทหน่อยอาจจะได้สัก 2,000 เหรียญบางเพลงบางเจ้าแบบขอเป็นแสนอะซึ่งบอก sorry นะกูไม่ไหวแล้วมาจ่ายโปรดักชันเถอะกูจ่ายลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็เดินไปบอกฝากกับทางมิวสิกไดกับทางนักร้องที่จะนักคนแข่งอ่ะพี่ไหว้ล่ะเปลี่ยนเพลงเถอะไม่ไหวละพี่ไม่สามารถซัพพอร์ตได้แสดงว่าจนมาถึงแบบ10 กว่าปีพี่โอทำมาจนมาถึง The Voice Pride เนี่ยมันก็จะมีโจทย์ใหม่ๆให้พี่โอคือมันยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะยังไม่ได้แบบอยู่ตัวสบายไม่เลยมีอะไรให้ลุ้นกันตลอดเวลามีอะไรให้มันมีการเปลี่ยนแปลงแหละว่าไม่ได้เทคโนโลยีการคิดลิขสิทธิ์เพลงมันก็เปลี่ยนไปจริงๆแล้วอะถ้าทำที่เมืองนอกอะมันง่ายมันจะมีแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร standard rateอันนี้พูดถึงเพลงอินเตอร์เนาะเขาจะมี standard rate ว่าtype เพลง of song ตรงเนี้ยมีอายุกี่ปีคนเขียนประมาณเท่านี้อ่ะ rate จะประมาณเป็นเกรด A ให้เซว่า 10,000 เหรียญเรท B สัก 5,000 เหรียญเนี่ยมันจะมี standard rate นั่นสำหรับเพลงอินเตอร์สำหรับเพลงไทยอ่ะแล้วแต่กูแล้วแต่รายการมันยังไม่ได้มีมันไม่มี standard มี standard ของแต่ละค่ายและแต่ละคนแต่มันไม่มี standard ของ businessวงการขนาดนั้นใช่แล้วแต่ความสนิทด้วย แล้วแต่คอนเนคชั่นด้วยอันนี้ไม่ได้ว่าถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดมันเป็นเรื่องของเขาเป็นลิขสิทธิ์เพลงอ่ะเขาเป็นสิทธิ์เขาเป็นเจ้าของอ่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามคอมโพรไมซ์แล้วก็ต่อรองแหละแล้วเรามองว่าถามว่ามันเหนื่อยกับการทำรายการเพลงไหมเหนื่อยมากแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมีทางออกอ่ะผมก็มองทุกอย่างเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าเป็นปัญหาเรียกว่าเป็น challenge ที่เราแต่ละซีซั่นจะต้องผ่านไปให้ได้แสดงว่า The Voice ตั้งแต่ซีซั่นแรกจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยรวมไปถึง The Voice Kids The Voice All Star The Voice Pride The Voice Senior ด้วยนะเราทำใช่มี The Voice Senior อีกSenior ก็ดี Senior ก็มีความสุขแต่มีเวลาเยอะอยากเล่าให้ฟังเลยผมนั่งดูแบบสนุกมากคือคนทำมีความสุขโดยที่ว่ารุ่นวัยโอเนาะก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ที่แบบก็ไม่รู้ทำอะไรมาอยู่ด้วยกันพอไม่ได้เจอกันก็ได้คุยกันเหนื่อยมากเลยคือไลน์สวัสดีจ้าเขาก็จะมีไลน์ส่งคุยกันกิ๊กกักแล้วเราก็สนุกก็มีความสุขเราเห็นพ่อแม่เราเหมือนเราเห็นพ่อแม่เราเนาะก็แบบโอ๊ยแต่ละเขามีความสุขที่เขามาได้มาแข่งรอรายการรอนานก็นานเถอะแต่ว่าเขามีความสุขอ่ะเขาได้มาเจอกันอ่ะเขาได้มาคุยกันอ่ะแล้วนายบอกว่าโหน่ารักมากคุณอาจจิตสุนทรพัฒน์โอ้เตรียมนี่เลยเว้ยเตรียมผ้าใบเขารอนานเดี๋ยวเขาเหนื่อยคิดดูดิแกใส่ใจขนาดนั้นอ่ะซึ่งบอกโอเคได้พี่แล้วก็รถพยาบาลต้องมานะออกซิเจนต้องมีผมเคยทำรายการผู้สูงอายุมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ต้องมีคนนวดมีอะไรอย่างเงี้ยเตรียมพร้อมอย่างดีแล้วคิดเราก็ต้องมี
psychologist นะ ของผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีเนี่ยรถพยาบาลแล้วก็มีเตียงดูแลให้เรียบร้อยแต่แบบสนุกแกมาแล้วทุกคนมีความสุขแสดงว่าแต่ละเอพิโซดมันก็จะมีความแตกต่างกันนะพี่โอ๋เนาะแต่ละแบบของมันใช่เราเรียกว่าแต่ละซีซั่นของมันมีความแบบตัวไว้คิดเราทำประมาณ 4-5 เนี่ยเยอะเหมือนกันแต่ว่ามี The Voice The Voice Senior เราทำแค่2เท่าที่ฟังพี่โอ๋เล่าอ่ะถ้าเกิดปัจจัยที่มันจะทำให้เกิดอุปสรรคในระหว่างทางฟังดูในกระบวนการผลิตในการทำงานมันมีเรื่องของกระบวนการโปรดักชันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมดูแล้วสิ่งที่เป็นอุปสรรคของ The Voice มากที่สุดคือเรื่องของเงินทุนถูกต้องเพราะว่าเรื่องบัดเจ็ตของการทำไงให้ cover production cost คืออันหนึ่งที่เป็นนิสัยที่แย่ตัวเองสำหรับตัวเองเหมือนกันก็คือไม่ลดมาตรฐานเลยอะลดมาตรฐานน้อยมากอะที่จริงเราจริงอาจจะเป็นกับดักที่ติดตัวเองที่ทำให้ตัวเองไม่มีตังค์ คือเราไม่สามารถไปลด production cost ตัวพวกฉากสีเสียงถ้าคุณเอได้เห็นว่าโอ้ก็ยังจัดเต็มมากๆคือโอ้ก็หาวิธีแก้ปัญหาด้วยการที่ว่าเราไม่มีสปอนเซอร์เราก็หาพาร์ทเนอร์สิ่งเดียวที่โออยู่หลังๆได้คือโอมีพาร์ทเนอร์โอมีอย่าง 2-3 ปีล่าสุดที่ทำมาที่กลับมาทำโอมีพาร์ทเนอร์เป็นน้องแอมที่อยู่ L&E Beyond แกเป็นคนดูแลเรื่องแสงสีเสียงสเตจอยู่แล้วแกก็มีของเนาะน้องมันก็อินน้องก็อยากทำก็ใส่กันเต็มอ่ะคน2 คนนี่แหละใส่เข้าไปแล้วก็ มันจะรอดไหมนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง The Voice ทั้งThe Voice All Star The Voice 2024อ่ะน้องเขา The Voice Pride ก็จัดกันเต็มเรื่องเวทีแต่เพียงแต่ว่าอาจจะดีไซน์ให้มันเล็กลงหน่อยเวทีให้มันกระชับหน่อยแต่เรื่องกล้องเรื่องอะไรเราก็ยังจัดเต็มกันมากแล้วเราก็รู้สึกว่าโปรดักชันเราอ่ะคอมบิเนชันของรายการอ่ะสุดท้ายเรามีของดีมีทั้งโค้ชดีแต่ถ้าเกิดโปรดักชันมันห่วยลงอ่ะห่วยลงในเงี้ยไม่นิสัยไม่ดีเลยหรือจริงๆพี่ต้องเปลี่ยนวะเปล่าพี่คนโปรดักชันเป็นอย่างนี้ทั้งโลกพี่จริงเหรอเราควรต้องแบบปรับเวทีให้มันเล็กลงแล้วเล็กๆหน่อยก็ได้เนาะหรือใช้ AR ดีมั้ยเราไม่ยอมหรอกพี่สุดท้ายเรารู้ไงจริงๆมันควรต้องยอมแล้วเปล่าวะ เดี๋ยวปีหน้าถ่ายเล็กๆในแบบว่าสนามมวยเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดหลายอย่างนะคิดหลายแบบอยากปรับมันเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็จมกันไม่ลงอ่ะก็สุดท้ายก็ต้องหาวิธีกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามจะทำให้มันดูดีที่สุดขณะรอบไลฟ์เหมือนกันโอ้ยไม่สมัยก่อนอ่ะโอ้โหพี่สังของฉันเนี่ยใส่มาแบบฝนลงกันมาแบบโอ้ยทำกันแบบเต็มมากอ่ะใช่ปะแต่สมัยนี้ก็ยังมีอยู่เราก็ยังใช้ภาพยังใช้อย่างล่าสุดที่เป็น2024ยังมีโรงศพของเอกอยู่บนเวทียังมีอะไรโคตรเท่อีเพลงนั้นโหดมากของพี่เอกปล่อยลูกโป่งอันเนี้ยมันเป็นความสุขที่ว่าเรามีผลงานอย่างเงี้ยออกมาในทีวีเนาะปี24เหมือนพี่โอกับทีม The Voice ปล่อยของเรื่องแบบโปรดักชันเยอะมากเหมือนกันนะครับ Art Direction นี่แบบใส่กันสุดเหมือนกันเนาะใช่นี่ไงคนเขาเลยไม่เชื่อว่าพี่ขาดทุนไงหรือว่าเราต้องทำให้มันแบบแย่ๆให้คนเขารู้ว่าไม่ได้กำไรเว้ยเฮ้ยจริงๆอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ยังโดนด่าเลยว่าโอมติด The Voice ไปบอกไม่ได้ติดแบรนด์นะเอาจริงโตติดความรู้สึกที่เราได้สร้างรายการเรามีความผูกพันกับมันถามว่าเบื่อเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่เราไม่ได้ติดว่าต้องทำ The Voice นะแต่รู้สึกวันยังค้างคาใจมันยังรู้สึกว่าอยากทำอีกสัก 2-3 ปีด้วยความตั้งใจไว้ว่าสัก 2-3 ปีวะเอาหน่อยนะคุยกับลิขสิทธิ์ไว้อะไรเงี้ยทำอีกสัก 2-3 ปีวะเอาให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรจนสุดอะแล้วพอละเหนื่อยละอะไรเงี้ยแต่มาโอเคพอพลายเนี่ยก็เหนื่อยละพอมันไม่ได้ขึ้นมาจริงๆสิ่งที่ตั้งใจที่เราคาดหวังไว้มันไม่ได้ก็ถอดถอนกำลังใจไปนิดนึงอะไรคืออีก 2-3 ปีที่พี่โอยังอยากไปต่อกับแบรนด์ The Voice พอดีตั้งอายุไว้ว่าจะรีไทร์ไม่ได้เกี่ยวกับภาพฝันอะไรเกี่ยวกับอายุตัวเองเลยล้วนๆว่าจะมีแรงทำถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็คือเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายชีวิตไปตลอดว่าเดี๋ยวถึงตอนนี้พอละถึงพออายุเท่านี้อยากเปลี่ยนจากวงการเพลงไปวงการทีวีอะไรเงี้ยพอถึงทีวีทำอีกสัก12 ปีพอละคิดละอะไรเงี้ยประมาณนั่นคือตัวเองตั้งไว้อันนี้คือเป้าหมายตัวเองจ้ะแล้วพอ The Voice เอาจริงคือซื้อลิขสิทธิ์บางของปี2025มาแล้วก็รู้สึกว่าเอานะกัดฟันทำให้จบอีกสักซีซั่นนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยพอได้คิดปีหน้าก็เลยงั้นก็เลยขยายลิขสิทธิ์เราจากมีเท่านี้ขอเพิ่มตอนไปเท่านี้เพื่อที่จะมีแบบ2แบบมี The Voice แบบ2เวอร์ชันผมจะเรียกว่าเป็น The Series ของ The Voice ปีหน้าถ้าจะมาอะไรเงี้ยเป็นซีรีส์ที่มีแบบ24 ตอนปรับเป็นแบบ The Voice ปกติเท่านี้ The Voice ตึกอันนี้เท่านี้อะไรเงี้ยคือเพื่อที่จะได้ combine production กันแล้วก็อย่างน้อยสร้างสีสันใหม่ๆให้กับรายการอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
มีภาพปลายทางไหมครับว่า The Voice มันจะต้องเป็นแบบไหนหรือมันยังมีอะไรที่ใน The Voice รูปแบบไหนที่พี่โอยังไม่ได้ทำและอยากจะทำมันคิดว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอมีไอเดียที่ผุดขึ้นมาที่จะทำปีหน้าเนี่ยเหมือนเราจะมีโค้ชใหม่อีก4คนครับก็คาดหวังว่าอยากทำโค้ชใหม่4คนเนี้ยอีกสัก2 ปีแค่อย่างน้อยได้ยูทิไลซ์เขาและให้เขาเห็นโอกาสให้เขาสมมติเราให้เขามาเป็นโค้ชเดอะไวท์แล้วอะปีเดียวสำหรับเขาอะมันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่าเขาควรที่น่าจะมีแบบมีตอนให้เขาได้เล่นได้ทำอะไรเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีออริจินอลโค้ชเนาะเดอะไวท์ที่เป็นแบบภาพจำอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พอผ่านมา10 ปี12 ปีผ่านมาทศวรรษกว่าเนี่ยถ้าเรามีโค้ชเดอะไวท์ใหม่มาอีกสัก4 คนก็น่าสนใจอาจจะทำสัก3 ปีอะไรเงี้ยเพราะน้องเขายังน่าจะมีอะไรใหม่ๆและมีแรงที่จะไปผลักดันของเด็กรุ่นใหม่อีกในวงการเข้ามาอีกแต่เท่าที่ฟังแล้วก็แสดงว่าไม่หยุดหรอกเพราะพี่โอก็เนี่ยหาทางในทุกๆไอเทมคงต้องหยุดแล้วไหมไม่หยุดหรอกหรือว่าควรจะหยุดไหมหรือว่ามองว่าไงว่าพี่คนต้องเลิกได้แล้วมั้งผมว่าไม่อะไม่เพราะคนก็บอกว่า The Voice เก่าจะตายมีคนพูดเยอะมากเลยนะ The Voice มันเก่าแล้วใครจะดูไม่เก่าหรอกเก่าเขาก็บอกฟอร์แมตใครจะดูเราฟอร์แมตมันจำได้แล้วว่าแบบมันเป็นแบบนี้มันเดาได้ถูกปะเขาก็จะมองอย่างนั้นคนยุคนี้ขี้เบื่อใช่แล้วอย่างที่ว่าอย่างชุด้วยแล้วก็อย่างทีวีอ่ะพอถ้าไม่ออกทีวีอ่ะไปทำแค่ The Voice ออนไลน์อ่ะมันก็ไม่สามารถทำโปรดักชันได้ขนาดนี้นะใช่ใช่นอกจากเคทำกับ Netflix ถือเป็นออริจินอลซึ่ง Netflix เขาก็ไม่ซื้อออริจินอลแบบนี้เขาก็ไม่ลงแพลตฟอร์มทีวีเขาไม่ลงซื้อแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งแล้วถ้าทำไม่ดีสุดท้ายโอ้ว่ามันก็คิวแบรนด์เนื่องสแตนดาร์ดของแบรนด์ของแบรนด์ของ The Voice มันเป็นแบบเนี้ยสแตนดาร์ดมันคือเท่าเนี้ยมันเล่นได้อย่างมากก็ปรับให้ประมาณนึงแต่ถ้าให้ลงไปครึ่งนึงเลยอ่ะโอ้ว่ามันก็ไม่มีคนดูเลยนะไม่รู้โอ้คิดอาจจะคิดผิดหรือเปล่าไม่รู้มองยังไงอ่ะแต่ผมไม่รู้ในฐานะคนดูแล้วกันผมยังเชื่อว่า The Voice ยังเป็นรายการเพลงที่สนุกมากๆอยู่นะสำหรับว่ามั่นใจในมาตรฐานของรายการแล้วก็ทีมงานครับเราสร้างสรรค์สิ่งที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะสำหรับในรายการเพลงสำหรับนะครับคนอื่นอาจจะมองว่าไม่หรอกแต่รู้สึกว่าเรา believe ในตัวเองแล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเองกับทีมตัวเองที่ทำรายการออกมาแล้วทุกคนมาด้วยใจทุกคนมาเป็นครอบครัวแล้วพยายามทุกปีอะทุกซีซั่นทุกคนอยากทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจว่าก็เป็นรายการที่สร้างคนแล้วก็สร้างคอนเทนต์ที่แบบแฮปปี้มากเลยตอนที่ทำ The Voice All Star ที่กลับไปหาแล้วกลับมาแล้วทุกคนแบบมีคนนึงมาสัมภาษณ์แล้วบอกพี่รู้ป่ะหนูโคตรมีความสุขเลยแม่หนูอะแม่กลับมาดูรายการอะแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ที่แบบไม่ทันไม่ไปรับเธอนะฉันอยากจะมาดูรายการ The Voice ที่อยากกลับมาดู The Voice ตอน 6 โมงเย็นฉันเวลาครอบครัวที่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ดูเวลา 6 โมงเย็นพร้อมกันนั้นก็แบบไม่ได้ยึดติดนะแต่รู้สึกมันฟีลกู๊ดอะมันแบบอย่างน้อยก็ทำได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันเป็นผลงานหนึ่งในชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วเรายังทำมันอยู่แต่ถามว่าจะจบตอนไหนเนี่ย3 ปี จริงๆอาจจะจบในปีหน้าแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าถ้ายังมีแรงมีอะไรก็ยังแบบถ้ามันไม่ได้มันนั่นมากก็ยังอยากทำแต่ว่าก็ตั้งไว้เป้าหมายว่าแบบอีก3 ปีเพราะมันสร้างศิลปินไว้เยอะมากครับสร้างผมใช้คำว่าสร้างคอนเทนต์ดีๆสร้างมาตรฐานดีๆสร้างสิ่งใหม่สร้างคนดนตรีให้กับบ้านเราเยอะมากนะที่พี่โอทำจริงแฮปปี้ตรงนี้แหละว่าอย่างน้อยแบบตายตาหลับอ่ะคืออย่างที่บอกตัวเองทำค่ายเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเนาะค่ายเพลงอินเตอร์ก็คือโปรโมทคอนเทนต์ที่มันมีมาอยู่แล้วแล้วก็มาโปรโมทใช่ไหมมาดอนน่า Linkin Park M2M whatever แต่พอมาตรงเนี้ยมันคือเราช่วง 2-3 ปีแรกอ่ะทำค่ายเพลงกันด้วยถึงบอกเป็นเรื่องของค่าย I am แล้วก็คือเซ็นศิลปินกันเองซื้อลิขสิทธิ์เขาเรียก buy out ศิลปินเพราะจริงๆ right ของศิลปินที่ชนะเนี่ยต้องอยู่กับ Universal Music Thailand เพราะมันเป็น global deal ระหว่างทางเทาป้าเขาทำกับทางก็เหมือนพวก X Factor ที่ต้องอยู่กับ Sony The Voice ต้องอยู่ Universal จำได้3 ปีแรกเราต้อง buy out ศิลปินพวกแชมป์อย่างนนท์อย่างเก่งทุกคนเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วเราก็ตั้งค่ายมาชื่อ I am ตอนนั้นเป็นพี่ฟันก็ทำเพลงคนไม่สนิททำอะไรเงี้ยตอนนั้นทำแม็กเจนมานะทำอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็ทำไปก็ประมาณนึงก็ได้นะก็มีในเรื่องของหลายอย่างที่เราทำขึ้นมาแต่พอผ่านไป3 ปีเราก็รู้สึกว่า 2-3 ปีมั้งก็คุยกับพี่โอยายบอกเฮ้ยเราทำartist management ไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าเราทำรายการแล้วเราทำartist management เขาก็จะคิดว่าเราไม่แฟร์นายก็บอกเฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เราไม่ควรทำ artist management เราควรต้องแยก spin off ตัวเองบริษัทตัวเองอะออกมาไม่ได้อยู่ในทาง True ละเราไปตั้งบริษัทใหม่ตอนนั้นก็คือเพื่อที่เราจะทำรายการ production อย่างเดียวละเราไม่ได้ดูแลศิลปินแล้วนั้นก็จะมีทีมใหม่ที่เข้ามาของ True เนี่ยเป็นคนดูแลไปค่าย IAM ไปเราก็แยกตัวเองมาทำ production อย่างเดียวตอนนั้นก็เลยตั้งบริษัทใหม่ซึ่งทาง True ก็ยังถือหุ้นอยู่70อะไรเงี้ยเราก็ถือกันเองตอนนั้นมีพี่โอมีพี่โอใหญ่มีโอแล้วก็มีพี่คนที่ดูแลเรื่องเซลล์ก็3คนก็มาตั้งบริษัททำตอนนั้นทำซีซั่น4-5-6อะไรเงี้ย4-5-6-7-8แต่ณวันนี้คือเป็นบริษัทของพี่โอเดียวก็หลังจากจบโควิดซีซั่นที่อยู่กับ PPTV อะค่ะก็พี่โอใหญ่เขาก็ตั้งใจเหมือนกันว่าเขาก็เสียแล้วเขา60แล้วเขาก็เสียแน่นอนก็เลยปิดบริษัทแยกย้ายกันไปเราก็ไม่ได้คิดว่าอย่างที่บอกไงว่าโอ้ทำลายทุกอย่างทิ้งหมดแล้วสเตจทุกอย่างเหลือแค่เก้าอี้4ตัวซึ่งพอทำไปเสร็จเนี่ยอีกเดือนนึงเนี่ยที่มึงทำลายไปเนี่ยพออาทิตย์ที่4มั้งก็ไปเจอพี่บอยก็เลยหันไปบอกลูกน้องของมีเหลืออยู่ไหมโอ้ยพี่ไม่เหลือแล้วเหลือเก้าอี้4ตัวก็เลยอะไรที่ว่าเริ่มใหม่หมดแล้วบอกทำไมกูไม่คุยก่อนวะ อย่างน้อยยังเซฟของกันได้ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเดซินี่อ่ะมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องก็เลยเริ่มใหม่อิ่มสนุกตรงไหนครับกับการทำ The Voice จนมาถึงตอนเนี้ยสำหรับโอ้หรอทุกครั้งที่เข้ากองถ่ายอ่ะที่เวลากลับมันกลับมาอยู่กับครอบครัวเพราะคนทุกคนเราได้เหมือนเป็นครอบครัวเนาะทำมาเป็น10 กว่าปีเนาะคนส่วนใหญ่แล้ว 80% คือทีมเดิมมันเหมือนได้กลับมาอยู่บ้านกันจริงๆแต่ก่อนทำ3 ซีซั่นเงี้ยโอ้ได้อยู่กันแบบทั้งปีนะอะไรเงี้ยตอนนี้มันคืออันหนึ่งสำหรับจริงๆลึกๆคือ1คือมีอยู่2ส่วนคือส่วนหนึ่งได้กลับเข้ามาในการถ่ายทำเนาะแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวแล้วมันก็ได้เป็นคอมมูนิตี้แล้วเราได้เจอคนใหม่ๆครับแล้วเราพอเห็นคนที่เข้ามาแข่งขันเขามีความฝันแล้วเราได้เป็นคนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาความฝันเขาเป็นจริงไม่ได้โลกสวยนะพูดจริงไม่ได้แบบโอ้ยก็แดะอยากพูดให้มันดูดีอะไรเงี้ยลึกๆไปโอ้คิดอย่างนั้นจริงๆโอ้รู้สึกว่าบางคนโอ้จำชื่อไม่ได้ด้วยแต่รู้สึกว่าฟีลลิ่งที่เขาเข้ามาเขาเป็น no one น่ะแล้วพอวันนี้เขาเป็น someone แล้วเรารู้สึกภูมิใจทั้งที่เราไม่ได้อะไรกับเขานะโอ้ก็ไม่ได้ไปขออะไรเขาได้ให้โอ้ไปขอให้เขามาแบบมาทำรายการไม่นะโอ้รู้สึกว่าจบกันไปไม่เป็นไรพี่มีสิทธิ์แต่ละซีซั่นที่เราได้เจอคนใหม่ๆเราได้เจอเพชรเราได้เจอแบบคนปกติที่เราสามารถทำให้เขากลายเป็นเพชรในกรณีอย่างพี่เอกเนี้ยโหเขาแบบจากที่แบบเขาเข้ามาแข่งกันตลอดแต่วันนี้เขาก็เป็นแบบเขาก็มีหน้าที่การงานเป็นซัมวันเหมือนกันครับความสุขของโอคือโอได้สร้างให้โอกาสคนนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมแต่ถ้ามันไม่ขาดทุนจนแบบควักเงินขนาดนั้นน่ะเราก็ยังมีแรงเราก็ยังอยากทำถ้ายังมีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หรือว่าใครที่ยังรู้สึกว่ามีรายการที่ทำให้คุณค่าของวงการเพลงอ่ะได้อยู่ต่อถูกป่ะไม่งั้นโอ้ว่ามันก็จะไม่มีคืออาจจะเองอยู่วงการเพลงมานานมั้งก็รู้สึกว่ายังอยากมีส่วนร่วมยังรู้สึกว่าอยู่ในวงการเพลงยังอยากได้สร้างผลงานดีๆอยากสร้างเบ็ดดีๆและคนดีๆที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงบนในวงการเพลงเราอะไปเรื่อยๆไปยาวๆมีส่วนหนึ่งของนั้นเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่สามารถสร้างขึ้นมาแล้วทำให้มีคนพวกนี้เขาสามารถมีพื้นที่อย่างน้องเนิร์ดเนี่ยมองจริงอาจจะแบบโอ้ก็เห็นเขาเป็นเพชรอะแต่อาจจะไม่ได้ยังไม่ถูกสายแสงหรอกบางคนอาจต้องใช้เวลาอย่างเล็กอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เวลาเนาะกว่าจะนานมากเล็กกว่าจะแบบมาถึงตรงเนี้ยเข้าใจก็คืออย่างน้อยเขามองว่ามันต้องอยู่ถูกที่ถูกทางครับมันต้องถูกเวลาแต่ละคนแบบอย่างศิลปินเนาะแชมป์เราอย่างเงี้ยแต่ละคนที่ไปอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขนะอันนี้อุตส่าห์บอกว่ามีความสุขและมีความแฮปปี้กับการที่ได้อาทิตย์เนี้ยเราเดือนหน้าเนี้ยเราเข้าถ่ายบายออดิชั่นละเราเข้าสู่กระบวนการผลิตของการ The Voice มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตละเพราะว่าพี่ทำมาเป็น10 ปีแหละเนาะก็เลยรู้สึกว่าขอเถอะค่ะถ้ามีสปอนเซอร์มีอะไรช่วยรายการเราด้วยนะคะช่วยด้วยนะครับผมอยากดู The Voice ครับ หวังว่าแบบแฟนรายการยังแบบมีได้ดูรายการดีๆยังได้แบบคอนเทนต์ดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยจริงว่าไหมจริงควรเนาะขอบคุณครับพี่โอไม่ได้ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหวังว่ามันจะมีประโยชน์เนาะโคตรพี่จริงเหรอพูดไปเลยที่แบบไร้สาระแบบนี่ยังถ่ายปะเนี่ย